So I want to say that again. Many worlds out in our galaxy, populated by human beings, not only have how do I say it? Not only have a more sophisticated human DNA, they don't run things like people on Earth run things. ดาวอื่นที่เขาวิวัฒน์กว่าเราแล้วมากๆเนี่ยนะคะร่างกาย DNA ของเขาเนี่ยก็จะเขาเรียกอะไรคะจะซับซ้อนอะไรกว่าโลกของเรานะแต่ว่าเขาก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเลยนะคะ The mass majority of people on planet Earth, I think there's 7.5 billion now, have a lot of changing to go through to be able to have a normal planet. ดาวโลกของเรามีประชากรประมาณ 7.5 พันล้านคนนะคะแต่ว่าเราจะต้องใช้การเปลี่ยนแปลงนี่เยอะเลยนะคะเพื่อให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงบนโลกของเราได้ One of the things that has to be accomplished is to get all governments and people working together. สิ่งหนึ่งที่ทำให้มันสำเร็จได้นะคะก็คือต้องให้รัฐบาลกับประชาชนเนี่ยทำงานร่วมกัน I don't see people on Earth, governments or religions being willing to change enough to do that on their own. แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นศาสนารัฐบาลหรือผู้นำของโลกของเราเนี่ยนะคะยังไม่เห็นความต้องการที่จะช่วยในการเปลี่ยนแปลงโลกของเรา It's going to ด้วย take a ตัว lot เขา of เอง it's going to take a lot of fellow beings from beyond this planet intervening here to correct this place. ซึ่งเราจะซึ่งต่างดาวต่างมิติที่อยู่นอกโลกเนี่ยนะคะจะต้องใช้จำนวนมากเลยเพื่อเข้ามาช่วยโลกเราในการเปลี่ยนแปลง Many beings from other worlds come to this planet. เพื่อนต่างดาวของเรามาจากหลายๆดาวเลยนะคะเข้ามายังโลกของเรา Their vibration is much higher than people on Earth. ความถี่หรือความสั่นสะเทือนของพวกเขาสูงกว่าคนบนโลกมาก They're very highly trained, แล้วพวกเขาก็ได้รับการฝึกมาอย่างดี and you would not know they were there unless they wanted you to know it. แล้วเราก็จะไม่รู้เลยว่าถ้าเกิดเขามาอยู่ข้างๆตัวเราเราก็จะไม่รู้เลยว่าเขาอยู่ข้างๆเรา This is because Earth people are dangerous เพราะว่าคนบนโลกเราอันตราย and unreliable. แล้วก็เชื่อใจไม่ได้ They freak out over the smallest thing. คืออะไรเล็กๆน้อยๆก็ทำให้กลัวกันจนโตกันได้ด้วยเหมือนกันนะคะ Give you an example. อันนี้ตัวอย่างนะ When COVID first started happening to this world, people hoarded toilet paper and paper towels all over the planet, created a shortage that could have wiped out life here. ตอนที่เกิดโควิดระบาดคนบนโลกของเราเกิดความกลัวขนาดว่าแย่งกระดาษทิชชู่กันเลยทำให้กระดาษทิชชู่ขาดแคลนนะคะเป็นข่าวทั่วโลกเราก็รู้กันดีเนาะ Governments had to spend a lot of money, tax money, to get manufacturing greatly increased to prevent a catastrophe from what people did. ซึ่งรัฐบาลเนี่ยนะคะน่าจะหมายถึงประเทศเขาหลายประเทศไม่รู้กันนะต้องมีการสั่งให้โรงงานหรือบริษัทต่างๆเนี่ยผลิตอย่างกระดาษทิชชู่หรืออะไรออกมาเนี่ยให้พอกับจำนวนประชากรให้พอจากความต้องการไม่งั้นคือจะเกิดความก็เรียกอะไรคะจะเกิดความวุ่นวายขึ้นไปมากกว่านี้ That didn't have anything to do with extraterrestrials. นั่นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคนกับเพื่อนต่างดาวต่างมิติเลยนะคะ That had to do with masses of people choosing to do things from subconscious fear. แต่เป็นเรื่องของคนจำนวนใหญ่ๆซึ่งเลือกที่จะใช้ความกลัวหรือจาก subconscious เนี่ยนะคะให้มารันตัวเอง Can't blame governments or religions. The leaders of governments and religions also make decisions based on fear. ไม่ว่าจะเป็นผู้นำรัฐบาลหรือศาสนาหรือใครก็แล้วแต่เราจะใช้การตัดสินใจโดยมีความกลัว They're made up of people. ความกลัวเนี่ยคือทำให้เราใช้ในการตัดสินใจดำเนินชีวิต It's a good thing we're not alone in the universe, and people on Earth will find that out soon enough. แต่ก็เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วก็คือเป็นสิ่งที่ดีนะคะว่าเราไม่ได้อยู่บนตามลำพังในจักรวาลของเราและอีกไม่นานคนบนโลกก็จะได้ค้นพบความจริงนี้ Earth and its current civilization is barely at a point where beings from other worlds could start to have some interaction here.
โลกของเราเนี่ยมันยังไม่ถึงจุดที่เราจะสามารถพบปะสังสรรค์กับเพื่อนต่างดาวได้นะคะ Not because of what extraterrestrials would do, because most of them are very kind. คือจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนต่างดาวต่างมิติของเราเป็นเพื่อนที่เป็นมิตรจริงๆพลังงานดีจริงๆนะคะแล้วก็มีความรักจริง It's what humans on Earth would do when they find out the universe is much bigger than they thought. ๆแต่ในอนาคตเนี่ยนะคะชาวโลกของเราเนี่ยก็จะได้ค้นพบความจริงว่าจักรวาลของเราเนี่ยยิ่งใหญ่กว้างใหญ่กว่าที่พวกเราคิดเอาไว้ซะอีก And they find out they are not the elite of God like they think. They're one planet of living beings out of billions. จริงๆแล้วเราก็ไม่ใช่แบบว่าเหมือนเป็นพระเจ้าที่พวกเราเข้าใจกันนะคะเราก็เป็นบีอิงหนึ่งที่อยู่บนดาวดวงหนึ่งที่มีอยู่ในบรรดาดาวเป็นพันๆล้านดวง After World War II, governments on this planet had a choice. ตอนที่สงครามโลกครั้งที่สองนะคะรัฐบาลของโลกเรานั้นมีทางเลือก They could have given up their nuclear weapons and radioactive materials, and the world would be very different right now. ถ้าเกิดว่าในขณะนั้นผู้นำโลกของเรานะคะเลือกที่จะไม่ใช้ระเบิดนิวเคลียร์ทำลายล้างป่านนี้โลกของเราก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ They all refused the offered help at that time. ณเวลานั้นพวกเขาทุกคนปฏิเสธการช่วยเหลือของต่างดาวต่างมิติ If the extraterrestrial beings that met with certain people, like the President of the United States, Eisenhower, ณเวลานั้นต่างดาวเขาได้มีการพบกับประธานาธิบดีของอเมริกาสมัยนั้นนะคะ had they been willing to cooperate, you guys would all know so much more than you know now about life beyond this earth. ก็ได้มีการพบปะกับประธานาธิบดีนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเขามีการตกลงร่วมกันเนี่ยป่านนี้พวกเราก็คือจะรู้อะไรมากกว่านี้เยอะเลยนะคะ The primary thing that's in the way of full disclosure taking place on this planet is subconscious fear. สิ่งที่ของเราบนโลกนี้นะคะที่มีปัญหาพวกเราติดกันอยู่เนี่ยก็คือเรื่องของ subconscious ก็คือความกลัวนะคะ The subconscious mind, as it's taught to people on Earth, is artificial. ซึ่ง subconscious mind เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ถูกประดิษฐ์สร้างขึ้นมา It's not even a true part of our being. ไม่ได้มีส่วนเป็นความจริงของพวกเราเลย Anything that's in your subconscious you're not aware of can influence your decision making. ซึ่งไอ้จิตใต้สำนึกหรือ subconscious เนี่ยนะคะที่พวกเราไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนมันมีผลกับชีวิตของพวกเรา So if we ever have to give anything up on this planet as fellow human beings, it is our addiction to the very bad habit of indulging in fear. คือถ้าต้องมีสิ่งที่คนชาวโลกของเราที่จะต้องทิ้งนะคะซึ่งเป็นนิสัยที่แย่มากๆเลยนั่นก็คือความกลัว There is an omnipresent, meaning it's everywhere outside of this planet, out in space. One power, one energy. It's a living energy. พลังงาน living energy หรือพลังงานที่มีชีวิตของพระผู้สร้างที่อยู่ในชั้นบรรยากาศนอกโลกของเราทั้งหมดในจักรวาลทั้งหมดนะ A normal human being who's awake and knows they are not their body can connect with that energy directly. being นะคะที่เขาตื่นรู้แล้วเขาวิวัฒน์แล้วเนี่ยนะคะเขารู้ว่าเขาไม่มีตัวตนไม่ได้มีร่างกายที่เป็นกายเนื้อนะคะแล้วก็สามารถจะเชื่อมต่อกับพลังงานของพระผู้สร้างได้ There's only one thing that would neutralize your attempt to communicate with what you might call divine spirit. มีเพียงแค่สิ่งเดียวนะคะที่ทำให้พวกเราไม่สามารถจะเชื่อมต่อกับพลังงานของพระผู้สร้างได้ And that's fear. นั่นก็คือความกลัว Fear is negative, and when you put it out to your imagination, it brings back negative results. ความกลัวนะคะก็คือเป็นพลังงานของความลบนะคะแล้วเมื่อพวกเรากลัวแล้วก็เราจินตนาการเราก็จะดึงประสบการณ์ที่มันเป็นลบเข้ามายังชีวิตของพวกเรา The most powerful tool anybody has on this or any other planet in any dimension
is the ability to imagine beneficial, uplifting things. เขาเรียกว่า tool นะคะหรือว่าอุปกรณ์ไม่ได้อุปกรณ์อะไรที่ทำให้พวกเราเนี่ยสามารถจะสร้างจินตนาการอะไรก็ที่จะทำให้พวกเรามีสิ่งที่เราต้องการได้ก็คือการใช้จินตนาการนั่นเอง A basic law of physics in the physical universe states for every action, there is an equal and opposite reaction. กฎฟิสิกส์ของทางโลกของพวกเราเนี่ยนะคะหรือของจักรวาลเนี่ยบอกว่าทุกการกระทำเนี่ยที่เราส่งออกไปการกระทำนั้นจะต้องกลับมาที่ต้นกำเนิดเสมอ When people imagine, or let's call it daydream, which is easy for anybody to do because everybody does it, เวลาที่พวกเราฝันกลางวันนะคะซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากเพราะพวกเราก็ทำกันบ่อยๆทำกันเป็นประจำ it does not take place in the human brain at all. ไม่ได้เกิดเวลาจินตนาการไม่ได้เกิดจากสมองของเราในการจินตนาการ The brain cells in your skull don't have a motion picture camera and a video screen to show you stuff when you imagine things. เซลล์สมองของเราไม่ได้มีจอภาพนะคะในการที่ทำให้เราเห็นภาพโน้นเห็นภาพนี้ The most highly trained psychiatrists and psychologists do not even know this yet. ไม่ว่าจะเป็นนักจิตหมออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับจิตหรืออะไรเงี้ยนะคะยังไม่ได้รู้ความจริงข้อตรงนี้ When you imagine something, if you're in a classroom looking out the window at a parking lot, and your eyes are seeing it, but you're imagining being somewhere else on a vacation or in Hawaii, even on another planet. The brain is connected to your eyes looking at the parking lot, but you are looking at something else. ในขณะที่เรานั่งอยู่ในห้องเรียนนะคะเราก็อาจารย์ก็พูดไปแล้วตาเรามองออกไปที่นอกห้องเรียนมองไปที่จอดรถแต่ขณะที่เรามองไปที่จอดรถแต่ปรากฏว่าเราไปจินตนาการเห็นภาพเป็นเรื่องอื่นๆนั่นคือหมายถึงว่าเราไม่ได้เห็นจากสมองของเรานะคะเรามีการเชื่อมต่อกับพลังงานที่อยู่นอกร่างกายของเรา If we were trained at birth on this planet about the importance of the creative imagination, this world would be a very different place. ถ้าเราทุกคนได้รับการฝึกตั้งแต่เราเป็นเบบี้แต่เราเกิดขึ้นมาเลยเนี่ยนะคะในการใช้จินตนาการที่ถูกต้องตอนนี้โลกของเราก็คือจะแตกต่างไปอย่างมากๆเลย Most people put out a higher percentage of fearful things in their day in contrast to positive uplifting things. And this omnipresent energy that surrounds us will give you both to whatever degree you put them out. เพราะว่าในชีวิตประจำวันของเราจะมีความกลัวเราจะจินตนาการถึงความกลัวพอๆกับสิ่งที่เราต้องการสร้างสรรค์ในสิ่งที่ดีๆแต่ด้วยสนามพลังงานของพระผู้สร้างในเมื่อเราคิดแบบนั้นสนามพลังงานพระผู้สร้างก็จะสร้างทุกอย่างให้ตามที่เราคิด What people think of as God, wherever that is, isn't what they think it is. อย่างคนบนโลกเราคิดว่าพระเจ้าคำจำกัดความของพระเจ้าเนี่ยนะคะเป็นแบบนั้นแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เหมือนอย่างที่คนบนโลกเข้าใจ It is very real, but it's many, many dimensions beyond the physical worlds as you understand them. จริงๆแล้วพระเจ้าเนี่ยก็คือมีอยู่จริงนะคะแต่ว่าอยู่ในดิเมนชันที่สูงมากๆๆๆแต่ไม่ได้เป็นความเข้าใจอย่างที่คนบนโลกเข้าใจกันในคำจำกัดความนี้นะคะ It is not a tyrant. ไม่ได้เป็นไทรันนะคะ It is not a king. แล้วก็ไม่ได้เป็นคิงราชา It puts out an energy that supports all life in all of the multidimensional universe. ซึ่งพลังงานของพระผู้สร้างก็คือจะถูกมีกระจายอยู่ทั่วไปเลยนะคะทั่วทั้งจักรวาลทั้งหมดเลย And then for one reason or another, people will imagine both good and bad and suffer the consequences of on a planet like Earth. แล้วคนบนโลกของเรานะคะก็อาจจะไปจินตนาการถึงสิ่งที่เป็นทั้งบวกและลบ To put this another way, when we begin to wake up about the correct use of the imagination, and we begin to use it correctly, karma for us and reincarnation begins to end.
พูดอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือว่าเมื่อพวกเรารู้จักที่จะใช้จินตนาการอย่างถูกต้องนะคะ รู้จักเชื่อมต่อรู้จักคิดสร้างสรรค์จินตนาการที่ถูกต้องนั่นคือกรรมของพวกเราก็จะเริ่มหยุดไปเริ่มหมดไป To certain esoteric groups on Earth who I respect all groups, even though they may not know what they need to know. There are many higher realities above what people call the void. มีกลุ่มหลายๆกลุ่มบนโลกนะคะซึ่งหมายถึงว่าที่คิดว่าช่วยในเรื่องของการตื่นรู้แต่หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่ายังมีโลกที่อยู่เหนือโวยหรือความว่างนั้นขึ้นไปอีกนะคะอยู่เหนือนิพพานขึ้นไปอีก And the only way to know the truth about these things is to experience them for yourself. การที่เราจะรู้ตรงนี้ได้นะคะนั่นก็คือเราจะต้องมีประสบการณ์ตรงเป็นของตัวเราเอง You can't learn it from someone else and get given information about it. That helps, but it doesn't provide the experience. เราจริงๆแล้วเราไม่สามารถเราอาจจะเรียนกับคนอื่นได้แต่ว่าเราจะไม่ได้มีประสบการณ์ตรงนะคะแต่เราจะต้องรู้เองเพื่อจะได้เรียนรู้และเข้าใจเองมีประสบการณ์เป็นของตัวเอง So what's most important for people on Earth is to find a way or discover ways to awaken and have their own direct experience. คือคนบนโลกเนี่ยนะคะเราจะต้องหาทางช่วยตัวพวกเราเองในการที่เราจะได้มีประสบการณ์ตรงในการตื่นรู้ Normally, this is a very difficult thing for people on Earth to do in any religion or any government. ปกติแล้วมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นยากสำหรับรัฐบาลหรือยากสำหรับในวงการศาสนานะคะในเรื่องของการตื่นรู้นะคะ One thing that is absolutely essential in order to awaken what you were made to forget is setting fear aside of your own free will, putting asleep. คือความสำคัญเลยนะคะในการที่เราจะสามารถมีประสบการณ์ตรงได้นั่นก็คือเราวางความกลัวลงไปซะ This takes a little bit of self-discipline. จะต้องมีวินัยกับตัวเอง If one does not know what the dimension above the void looks like, how to imagine it, or how to meet people there, you can't get there. ถ้าเกิดว่าคนคนหนึ่งถ้าเกิดใครก็แล้วแต่ที่ไม่รู้ว่าเหนือความว่างหรือแดนนิพพานขึ้นไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะเราก็ไม่สามารถจะใช้จินตนาการแล้วไปอย่างที่นั่นได้ A lot of people wonder what mastery is. หลายคนจะสงสัยว่าแล้วความที่คำว่า master เนี่ยนะคะมันคืออะไรเป็นยังไง What is it for an individual being to be masterful? สำหรับคนคนหนึ่งการที่จะเป็น master เนี่ยต้องทำยังไงต้องเป็นยังไง It means they have disciplined mastery over their creative imagination. นั่นก็คือว่าจะต้องมีวินัยกับตัวเองมากๆเลยนะคะแล้วก็สามารถที่จะควบคุมคือมีวินัยกับตัวเองแล้วควบคุมในการใช้จินตนาการได้ดีมาก When I speak of the creative imagination, I'm not talking about fantasy. เมื่อสกอตใช้คำพูดคำว่าการจินตนาการไม่ได้พูดเหมือนถึงว่าเป็นเรื่องแฟนตาซีหรือเรื่องอะไรเหมือนกับที่เราทั้งโลกเข้าใจกันนะคะ I'm speaking about something much more basic and simple to all people. จริงๆแล้วสกอตกำลังพูดถึงคำศัพท์ที่เป็นคำศัพท์ง่ายๆและเข้าใจได้กับทุกคน The ability to imagine is something any child or any adult has. You call it daydreaming. การจินตนาการเนี่ยมันเป็นคุณสมบัติซึ่งทุกคนมีเด็กทุกคนก็มีนะคะหรือเราเรียกกันว่าเป็นการฝันกลางวัน People on Earth daydream without realizing what they're doing. คนบนโลกฝันกลางวันโดยไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองกำลังฝันกลางวันอยู่ They're not taught about how to use it right or master it growing up here, so why should they know it as an adult? เพราะว่าเราไม่เคยได้ถูกสอนเลยว่าการฝันกลางวันหรือการใช้จินตนาการเราใช้กันยังไง This planet we live on is going through a unique period in all of the history of the entire multidimensional universe. ซึ่งโลกของเราในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะก็จะเป็นเอกลักษณ์ซึ่งมันจะแตกต่างไปจากการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดในจักรวาลที่ผ่านมาทั้งหมด If many beings who would not interfere in this planet previously have decided to help us, the least we can do
is appreciated. มีมีอีกนะคะที่เขาได้ตัดสินใจเข้ามาช่วยเหลือโลกของเรานะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พวกเราทำได้ก็คือให้รู้สึกขอบคุณพวกเขา To appreciate anyone, we have to respect them. แล้วก็ในการที่เราจะรู้สึกขอบคุณพวกเขาได้นั่นก็คือหมายความว่าเราจะต้องเคารพพวกเขาก่อนนะคะ We cannot respect fellow beings in the universe out beyond Earth where the greater God is unless we know who they are. เราที่เราจะเคารพใครแล้วก็respect ใครเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นของพระเจ้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราควรจะต้องรู้ก่อนว่าพวกเขาเป็นใครด้วยนะคะ The problem is about ships landing and nice people getting out and saying hi. That's not the problem. ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าเมื่อยานบินมาลงจอดแต่เราก็คือทักทาย say hello say hi กัน The problem is how human beings on Earth react from fear in meeting such things. แต่ปัญหาของคนบนโลกก็คือพอยานมาลงจอดจริงๆแล้วคนบนโลกอาจจะเกิดความกลัว That's the danger. People on Earth are the danger, not people out there. เพราะคนบนโลกจะเป็นคนอันตรายขึ้นมาทันทีไม่ใช่ต่างดาวต่างมิตินะคะ When you begin to understand this, you begin to awaken dormant faculties. เมื่อเราเริ่มที่จะเข้าใจตรงนี้แล้วนะคะเราก็คือจะเริ่มเข้าใจในเรื่องของการเชื่อมต่อกันในความรู้อะไรต่างๆเหล่านี้ When we discover that we do have the choice to choose to imagine in fear of the present and future or stop it, turn it off, we begin to awaken. เมื่อเรารู้ที่วิธีการที่จะใช้จินตนาการอย่างถูกต้องแล้วเราเกิดความกลัวความอะไรขึ้นมาเราสามารถที่จะหยุดความกลัวได้นั่นก็คือเป็นการใช้จินตนาการอย่างถูกต้องนั่นเอง It is at that point that what people pray to they call divine spirit, which is so much more than that, begins to become our master teacher. ซึ่งในความกลัวจริงๆแล้วคือคนบนโลกมันมีความกลัวเราก็คือจะมีการร้องขอหรือขอพรขออะไรใช่ไหมคะแต่ถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะรู้วิธีการในการจินตนาการอย่างถูกต้อง When we can be trusted with the things it can provide us, then it will provide such things. เมื่อถึงเวลาที่ต่างดาวต่างมิติเขาเชื่อใจคนบนโลกเนี่ยนะคะอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็คือจะมีมาให้พวกเราได้ใช้กัน Now think about how practical that is. ลองคิดดูความเป็นไปได้ความเหมาะสมนะคะ Each person in the hotel room is not the physical body they run. ทุกคนที่มาที่นี่นะคะที่ร่างกายที่มีอยู่ไม่ใช่เป็นร่างกายของตัวเองนะคะแต่ว่ามีอัตมามารัน Each individual being is spherically shaped, non-nuclear, non-atomic energy. ซึ่ง being ของแต่ละคนตัวตนที่แท้จริงของแต่ละคนก็คือเป็นพลังงานที่เป็นกลมๆนะคะไม่ใช่เป็นพลังงานนิวเคลียร์หรือ energy แบบไหนๆบนโลกเลย It's comprised of exactly the same energy as the source, or what advanced extraterrestrials call prime creator. เป็นพลังงานเดียวเป็นพลังงานที่เหมือนกับพลังงานของพระผู้สร้างทุกประการนะคะซึ่งต่างดาวต่างมิติเรียกพระผู้สร้างว่า prime creator What people on Earth call soul without knowing what it is called Atma by the most advanced races out among the stars. ซึ่งคนบนโลกเนี่ยเรียกว่าจิตวิญญาณเนี่ยนะคะเราเรียกว่าโซลแต่ว่าในคำที่ต่างดาวต่างมิติเขาใช้ก็คือคำว่า Atma Who know what it really is. ซึ่งพวกเขารู้จริงๆว่ามันคืออะไร This means that because you were not trained this from birth, most people have no reality that they're actually a spherical energy being hovering above their body right now. เพราะพวกเราบนโลกนั้นไม่เคยได้รับการเทรนการฝึกหรือการสอนก็เลยทำให้ไม่รู้ว่าพลังงานกลมๆที่อยู่เหนือศีรษะของเราเป็นพลังงานที่รันบอดี้นี้ของเรา Many types of people on Earth try to chant or make sounds or holy syllables. They try to create vibration to telepathically connect to that omnipresent living energy. คนบนโลกพยายามสร้างเสียงเรียนแบบเสียงสวดมนต์อะไรต่างๆเหล่านี้นะคะเพื่อพยายามที่จะเชื่อมต่อกับพลังงานของพระผู้สร้าง
This is good. ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี It's more important to connect with higher sound that will take them on journeys beyond the void. แต่มันจะดีกว่านี้นะคะว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถจะเชื่อมต่อกับ higher self ของเราแล้วก็ไปเหนือดินแดนของความว่างเปล่านั้นขึ้นไป Many years ago in the United States, some gurus came here from the East that shared about the Om word, O-M, Om, that kind of thing, which was good. It vibrates this area of the body right here. เมื่อหลายปีก่อนนะคะก็คือจะมีกูรูหรืออาจารย์มาจากฝั่งตะวันออกเนี่ยนะคะก็คือไปที่อเมริกาแล้วก็ไปสอนคนให้ใช้ฝึกเสียงคำว่าโอม And it connects directly to 4 dimensions above this world we know called the mental plane. ซึ่งในเสียงโอมเนี่ยนะคะก็จะเป็นเสียงที่ใช้คอนเนคกับอีก4มิติที่อยู่เหนือทางกายภาพเราขึ้นไป There are tones that we can put out to connect us to different dimensions. ซึ่งในโทนเสียงของเขาเนี่ยนะคะก็จะมีการเชื่อมต่อในแต่ละมิติที่แตกต่างกัน The first half of the word human is HU, a round whole sound is made when you put it out. ซึ่งคำว่า Hue ซึ่งมาเป็นคำครึ่งแรกของคำว่า human เนี่ยนะคะเสียงคำว่า Hue เนี่ยทำให้เสียงออกมาเป็นเสียงกลม I did not make this up. ๆสกอตไม่ได้เป็นคนสร้างเสียงนี้ทำเสียงนี้ขึ้นมา It did not get created on this planet ever. แล้วเสียงนี้ก็ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาอย่างจากโลกของเราใบนี้ It is older than the physical galaxies out in space. แต่เสียงนี้มันเก่าแก่กว่าโลกทางกายภาพของเราอีกนะคะ There is a gland in the human body called the pineal gland. มีต่อมนะคะในร่างกายของเราเรียกว่าต่อมไพนิล And it is a doorway. เป็นประตูเชื่อมต่อ It has rods and cones in the inside of it like the eye. คือมันจะมีเขาเรียกว่าคล้ายๆโคนแล้วก็มีคล้ายๆตาที่อยู่ในตรงกลางของต่อมไพนิลแกลนด์ Filled with a liquid. มีของเหลวอยู่ในนั้น And it's for connecting to other realities. เป็นสิ่งที่ใช้เชื่อมต่อกับความจริงมิติอื่น They're tuned to different frequencies, these rods and cones in the pineal gland. ๆซึ่งในต่อมไพนิลแกลนด์เนี่ยนะคะจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการจับสัญญาณกับคลื่นความถี่ของมิติต่างๆ When you send out it vibrates the head upward only. เมื่อเรามีการส่งเสียงฮิวออกไปเนี่ยนะคะในการสั่นสะเทือนมันจะมีการส่งความสั่นสะเทือนออกไปจากศีรษะของเราขึ้นไปยังข้างบน It is designed to assist the being, you, not the body, to explore the multiverse by direct experience. ซึ่งเป็นการช่วยให้พวกเราซึ่งไม่ใช่ร่างกายนะคะแต่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเราให้มีการเชื่อมต่อกับความเป็นจริงอื่นที่อยู่มิติอื่นๆที่สูงขึ้นไป There is no negative nature whatsoever in the hue. ในเสียงของฮิวหรือพลังงานของฮิวนะคะจะไม่มีพลังงานลบอะไรใดๆเลย In fact, we cannot bring any negative nature into it. จริงๆแล้วเราไม่สามารถเอาพลังงานลบหรือพลังงานอะไรต่างๆที่เป็นลบเนี่ยนะคะเข้าไปอยู่ในพลังงานของฮิวได้เลย We cannot bring any negative nature into what certain esoteric groups on earth call the void. แล้วเราก็ไม่สามารถเอาพลังงานลบอะไรต่างๆขึ้นไปยังที่ความว่างหรือนิพพานแดนนั้นได้นะคะ It is a pure energy barrier between the upper realities and the lower worlds of time and space. ซึ่งบอยซึ่งเป็นที่ของความว่างเนี่ยนะคะก็เป็นที่ที่กั้นอยู่ระหว่าง lower world กับ upper world เป็นพลังงานบริสุทธิ์นะคะ When we journey out of this body or go out of our bodies at night when the body's in the trance state we call sleep, we are out exploring the universe. เวลาที่เราออกไม่ใช่เวลาที่เราไปเดินทางนะคะเราจะทิ้งบอดี้ของเราไว้อย่างโลกของเราเนี่ยนะคะแล้วก็จะออกเดินทางไปยังdimensionอื่นมิติอื่น Subconscious fear is the only thing that keeps us from being able to bring back the awareness of where we go and what we do when our bodies are asleep.
การที่เราจำอะไรไม่ได้ประสบการณ์ต่างๆนะที่เรานอนหลับอะไรมาไม่ได้เลยเป็นเพราะเรามีความกลัวกันอยู่ More advanced contemplation or meditation allows a being to go on these journeys consciously while they put the body to sleep. เวลาที่เราใช้การสมาธินะคะแล้วที่เราจิตสงบเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะจดจำเรื่องราวต่างๆที่เราไปมีประสบการณ์ได้ I suppose what I'm trying to share with all of you is this. How advanced are you already if you can leave your body every night when you put it to sleep, even if you don't know it? ก็อยากจะบอกให้ทุกคนได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราจริงๆเราก็คือแอดวานซ์ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะคะเพราะว่าเรารู้ว่าวิธีการที่เราจะสามารถออกไปคือออกจากร่างกายไปออกไปเจอร์นี่ต่างๆได้นั่นเองนะคะนี่ก็ถือว่าแม้ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวหรือเราคิดว่าเรามีหรือไม่มีประสบการณ์ก็แล้วแต่นี่คือเราเป็นขั้นแอดวานซ์นะคะที่เราทำกันได้ We have to start from a beginning. And the first thing we have to let ourselves know is that we're capable, more than capable, of traveling the multiverse and knowing it. สิ่งแรกเลยที่เราควรจะต้องรู้กันนะคะว่าพวกเราทุกคนมีความสามารถจะเดินทางท่องเที่ยวไปยังจักรวาลต่างๆได้เลยได้เองเลย During my presentation, when Perry sets these hotel meetings up for my part in it, I serve as a guide to escort people outside of Earth's negative atmosphere, out in space into that omnipresent first sound. ในงานวันนี้นะคะที่แพรรี่เชิญสกอตมานะคะเพื่อให้สกอตจะเป็นผู้นำทางพวกเรานะคะไปยังมิติดิเมนชันต่างๆนะคะเป็นการเชื่อมต่อกับเสียงแรกคือเสียงของคิวนะคะที่ใช้ในการออกเจอร์นี่ร่วมกัน You can send out the hue just in your imagination and not even open your mouth, or you can use your vocal cords. It will do the same thing. เราสามารถจะใช้จินตนาการในการส่งฮิวได้โดยที่ไม่มีเสียงออกมาเลยแล้วจะใช้เสียงก็ได้นะคะมันเหมือนกันเลยค่ะ It is very important to know that when you say meditate, that's to still the mind and emotions, to turn them off, just like when you put your body to sleep at night. คือเวลาที่เราเริ่มต้นในการนั่งสมาธิเนี่ยนะคะก็เหมือนกับว่าเราจะนำตัวของพวกเราเองเนี่ยเข้าสู่ความสงบซึ่งมันก็เป็นวิธีเดียวกับการที่เวลาที่พวกเราหลับตอนกลางคืน But after that, unfortunately, what's not taught on Earth yet, you have to become very dynamically creative to connect with that energy to take you places. ซึ่งหลังจากนั้นมันยังไม่มีการสอนของคนบนโลกนะคะเราก็คือจะสอนให้นั่งสมาธิใช่ไหมคะแต่ว่าการที่เราจะไปเชื่อมต่อกับการมีประสบการณ์ต่างๆนั้นเราจะต้องมีความพร้อมมีความตื่นเต้นมีความต้องการที่จะรู้ตื่นตัวตลอดเวลานะคะ Which means it's up to us really, if we want this one omnipresent teacher, this one power, to enlighten us or set us free, to be co-creators with it. ซึ่งจากตรงนั้นไปแล้วมันอยู่ที่พวกเราทุกคนนะคะที่เราต้องการให้พลังงานของพระผู้สร้างปลดปล่อยพวกเราให้เป็นอิสระหรือไม่ People have been asking on this planet for many millions of years, beyond what you know of as recorded history, what the purpose of life is all about. ซึ่งคนบนโลกเนี่ยนะคะถามมาคุยกันมาเป็นล้านๆปีแล้วถามว่าจุดประสงค์ของการมีชีวิตอยู่ของการดำรงอยู่นี่คืออะไร Why do we exist? พวกเราดำรงอยู่เพื่ออะไร More importantly, how is it I became incarnated in a body on earth with little or no former memory intact? แล้วเรามาอยู่บนโลกในร่างกายนี้ที่เราจำอะไรกันไม่ได้เลยเพราะอะไร How do I wake that up if I've been made to forget it? แล้วเราจะปลุกตัวเราให้ตื่นขึ้นมาได้ยังไงในสิ่งที่พวกเราลืมไป If you can run a human body, you can travel to the stars. ถ้าเกิดว่าพวกเราสามารถจะรันหรือควบคุมร่างกายของเราได้เราก็สามารถจะเดินทางท่องเที่ยวไปในดวงดาวต่างๆได้ When you discover that when you imagine, say, being on another planet, like we'll go on these journeys, and when you play the recording back, you can go on it again yourself. เวลาที่เราจะออกเดินทางในวันนี้นะคะหลังจากทุกคนได้ออกเดินทางกันแล้วทุกคนสามารถจะ
ฟังฟังดูคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะเราออกเจอร์นี่ตามไปด้วยอีกครั้งหนึ่งได้เลย The energy you would step into outside of this atmosphere of this planet, that black void in space, is not black except to human eyes. เมื่อเราออกไปอยู่นอกบรรยากาศของโลกเราแล้วนะคะไอ้ความมืดความวุ่นวายต่างๆที่เราเห็นเป็นความมืดจริงๆแล้วมันไม่ได้มืดเลย This means that you, the real being, which is spherical energy, has the ability to see it for what it is. แอดมาหรือตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยสามารถจะมองทุกอย่างได้ได้เห็นความเป็นจริงเลยนะคะว่ามันไม่ได้มืด When you're outside of your body, you can see it in the atmosphere on Earth. เมื่อเราออกไปลอยอยู่ในบรรยากาศของโลกเนี่ยนะคะเราสามารถมองย้อนลงมาเห็นโลกของเรา Some people in the East call it prana. ซึ่งคนบนโลกก็จะเรียกว่าเหมือนกับเป็นอะไรพลังปราณนะคะ A higher name for a higher energy of it is Akash. ซึ่งพลังงานที่สูงกว่าพลังงานที่เราเรียกว่าพลังงานอาคาชนะคะ These are not Earth terms. ไม่ใช่เป็นคำศัพท์ของคนบนทางโลก The reason I say this to all of you is because no human being that exists on Earth to this day, no race ever originated on this planet in the first place. ที่สกอตพูดออกมาให้ฟังนี่ก็คืออยากจะบอกทุกคนว่าสิ่งต่างๆที่สกอตพูดมาทั้งหมดอยากให้พวกเราทุกคนรู้ว่าไอ้คำทั้งสองคำนี้ก็ไม่ได้คำที่ใช้บนโลกทั้งหมดเพราะพวกเราเองก็ไม่ได้อยู่บนโลกนี้มาตั้งแต่แรกเรามาจากที่อื่นดาวอื่นกัน And everyone in this room knew it long ago. เราทุกคนในห้องนี้รู้ตรงนี้ดีนานมาแล้วนะคะ It's not something you have to acquire in the future. จริงๆแล้วพวกเราไม่ต้องไปถามหาต้องการไปค้นหาอะไรในอนาคตเลย It's something that needs to be recovered or awakened in this moment, in the now. ความจริงตรงนี้มันอยู่กับปัจจุบันขณะอยู่ตรงนี้พวกเรารู้กันอยู่แล้ว We go outside of Earth's atmosphere in these journeys for one reason. การที่เราออกเจอนี่ไปอยู่นอกบรรยากาศโลกของออกอยู่เหนือบรรยากาศโลกของเราด้วยเหตุผลหนึ่ง Just tell yourself this one thing if you wish to. You know how to leave your body and you do it every night anyway. เพียงแต่บอกตัวเองว่าจริงๆแล้วเราก็รู้อยู่แล้วนะเพราะตอนที่เราหลับตอนกลางคืนเราก็ทำเป็นปกติทุกๆคืนเลย The most important thing any human being can accomplish on a planet like Earth is to know where they're going before the body stops working. สิ่งที่เราบนโลกควรจะรู้เนี่ยนะคะว่าเวลาที่เราไปมีประสบการณ์ที่ไหนอะไรยังไงเราควรจะรู้ก่อนว่าเราจะไปที่ไหนก่อนที่ร่างกายเราจะใช้การไม่ได้ต่อไป Of course, this means that fear of death goes away permanently. นั่นหมายความว่าไอ้ความกลัวตายมันจะต้องหายไปอย่างถาวร There are many worlds with human beings on it that know this fully well. จริงคนบนโลกเนี่ยควรจะต้องรู้ตรงนี้อย่างดีนะคะเข้าใจอย่างดี When we're outside of Earth, in that blackness you might see in a Hubble Space Telescope image that people on Earth now call zero-point or toroidal energy, the energy of the universe. เวลาที่เราออกไปอยู่เหนือบรรยากาศโลกนะคะเหมือนกับเวลาที่เราใช้กล้องอวกาศส่องออกไปข้างนอกเนี่ยเราจะเห็นเป็นสนามพลังงานของพระผู้สร้างอยู่ทุกที่เลยที่เราเรียกว่าเป็น zero point energy นะคะ In the CERN Super Collider in Switzerland, they crash particles together at nearly the speed of light to detect energy behind those particles. ถ้าเราได้ยินใช่ไหมคะเครื่องที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เครื่องอะไรนะคะเป็นตัวที่ทดลองเซิร์นเนาะเป็นการดึงพลังงานรวมพลังงานทุกอย่างเข้ามาเพื่อต้องการเรียนรู้เรื่องของพลังงานว่าจุดกำเนิดโลกเราเป็นอะไรยังไง This means they discovered an energy that's much finer than nuclear material or atoms or DNA or molecules, and it does not behave according to the laws of physics. ซึ่งจากการทดลองเนี่ยทำให้เขาได้ค้นพบพลังงานของพระผู้สร้างซึ่งมันเป็นพลังงานที่มากกว่าพลังงานที่มีนิวเคลียสหรือ DNA หรือพลังงานต่างๆที่คนบนโลกเข้าใจกันที่บางคนชาวโลกรู้จักกัน
quantum physicists and the like will call it, they call it the God particle because they don't know what to do with it. หรือว่าเป็นพลังงานเรียกว่าควอนตัมฟิสิกส์นะคะหรือว่าทางนักวิทยาศาสตร์เขาจะเรียกว่าเป็นพลังงานของพระเจ้าพระผู้สร้างนั่นเองเพราะเขาไม่รู้จะเรียกว่าอะไร Everything that galaxies float in, billions of stars, and there's so much distance between galaxies, all that big black void, that is what people are praying to. That is divine spirit. It is pure energy. It is not material in nature. ดวงดาวต่างๆที่อยู่ในจักรวาลที่มีช่องว่างที่มีช่วงระยะทางห่างระหว่างกันจะมากจะน้อยเนี่ยนะคะแล้วมีเป็นล้านๆเป็นพันล้านดวงเนี่ยต่างก็ลอยอยู่ในสนามพลังงานของพระผู้สร้างซึ่งเป็นพลังงานที่คนบนโลกเรียกว่าเป็นพลังงานของพระเจ้า It's actually not possible for a human being to go out in space and bring negative thoughts and imagination with him and send it out into that energy because it doesn't fit there. จริงๆแล้วคนบนโลกจะไม่ได้รับอนุญาตให้มีการส่งพลังงานลบนะคะเข้าไปยังสนามพลังงานของพระผู้สร้างหรือในพลังงานของความว่างเปล่านั้นเพราะมันเข้ากันไม่ได้ This is why we go outside of Earth's atmosphere to be pure energy. นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงออกไปยังนอกสนามพลังงานของโลกนะคะเพราะตรงนั้นจะมีแต่สนามพลังงานที่จะไม่มีพลังงานลบ Then we make our journeys from there. แล้วเราก็จะออกเดินทางจากตรงนั้น If someone were, say, in a monastery somewhere hidden in Tibet or South America or some other place, their meditation is meant to help them leave behind the physical body safe and go explore, say, God realization, for instance. ไม่ว่าใครจะอยู่ที่ไหนยังไงก็แล้วแต่นะคะเราสามารถจะนั่งเขาเรียกว่าทำสมาธินั่งของเราไปเพื่อเชื่อมต่อกับพลังงานของพระผู้สร้างได้เลย Many people wonder what self-realization and God realization are. หลายคนจะสงสัยว่า God realization กับ self realization คือการรู้จักพระเจ้าและการรู้จักตัวเองมันคือยังไงมันเป็นยังไง Self-realization is the awareness awakened in a being of what they are that's spherical, that it is not material, never has been, and what to do with it. self realization นะคะคือการรู้จักและจดจำว่าตัวเองเนี่ยคือเป็นพลังงานกลมๆนะคะซึ่งมารันบอดี้นี้นะคะ God realization is knowing that your purpose for existing is to be a co-creator with the source behind all life. God realization นะคะคือการรู้ตัวว่าคือการรู้ว่าเราดำรงอยู่เนี่ยเพื่อสร้างสรรค์กับพระผู้สร้างนั่นเองนะคะสำหรับประโยชน์ของทุกสรรพสิ่ง Obviously, if we're going to be co-creators with the source, we have to be trusted with it. ในการที่เราจะร่วมสร้างสรรค์กับพระผู้สร้างพระเจ้าได้เนี่ยนะคะเราจะต้องได้รับความไว้วางใจเชื่อใจก่อน When I start to escort people, it's a privilege because people on earth, when I look at the people of earth, they're very unconscious, very asleep, not awake at all. They don't even know they're not a body, not very well. So this is all because of fear that was either placed on them or they had experience in other lives that brought them here afraid to remember. And this is reversible. ซึ่งคนบนโลกเนี่ยนะคะเราจะเต็มไปด้วยความกลัวเราไม่รู้แม้กระทั่งว่าร่างกายเนี่ยไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของพวกเราทำอะไรไปโดยไม่มีสติโดยไม่รู้ตัวนะคะแต่ว่าในการออกเจอร์นี่เนี่ยไอ้สิ่งต่างๆที่เราไม่รู้ตรงนี้มันเขาเรียกอะไรเราสามารถจะกลับมารู้ตัวเราได้อีกครั้งหนึ่ง When a person gets to a point where they stop agreeing with being reincarnated in bodies with no memory, when they stop agreeing with Maya or illusion, when they stop thinking that they are anything physical, that's when things change for them. เมื่อคนบนโลกนะคะมาถึงจุดที่เราจะไม่ใช้จินตนาการอย่างที่เป็นโลกอีกเราจะต้องการหยุดกรรมอะไรอีกเนี่ยนะคะเราสามารถทำได้ถ้าเรารู้ว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราและเราเป็นผู้ร่วมสร้างนะคะ Don't get me wrong, there's nothing wrong with running bodies.
สกอตบอกว่าอย่าเข้าใจผิดนะว่ามันไม่มีอะไรคือร่างกายเราก็ไม่ได้ผิดไม่ได้แย่อะไรนะคะ แต่เพียงแค่รู้ว่าเราไม่ใช่ร่างกาย Perfectly fine. But it's so important that we know we aren't one. คือร่างกายก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้มีบอดี้อยู่ในกายทั้งโลกของเรานะคะ แต่ว่าขอให้เรารู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเรานะคืออาตมา A human body and brain and nervous system does not run itself. ร่างกายของมนุษย์นะคะ แล้วก็สมองแล้วก็กล้ามเนื้อระบบกล้ามเนื้อและประสาทต่างๆมันไม่ได้ทำงานของตัวด้วยตัวมันเอง It's like a car, an automobile. เหมือนรถยนต์ Until you get in the car and turn the key and imagine where you're going, that car will not do anything. รถจะไม่มีการขับออกไปเมื่อเราไม่เข้าไปนั่งแล้วสตาร์ทเครื่องมันแล้วคิดว่าเราจะไปที่ไหนร่างกายเราก็ทำงานแบบนั้นเหมือนกัน So this is very practical. อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะเข้าใจกันได้นะคะ With your permission and your free will cooperation, I will begin to escort you on a journey beyond Earth. And we will do this by the hue itself. ด้วยฟรีวิลและสก็อตขออนุญาตทุกคนนะคะว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มพากันออกเจอร์นี่ไปนะคะ The one power throughout creation that manifests what we imagine is the first sound that existed before the lower worlds were made. One Power นะคะหรือพลังงานเดียวของพระผู้สร้างเนี่ยก็คือว่าพลังงานของฮิวนั่นเองนะคะที่ทำให้เราเชื่อมต่อกันไปไหนเชื่อมต่อกับที่ไหนก็ได้ There's no organization, government, or religion on any planet that possesses, copyrights, or can control this energy. ไม่มีองค์กรรัฐบาลศาสนาหรือสิ่งใดๆเลยที่สามารถจะควบคุมและยึดเอาพลังงานฮิวมาเป็นของส่วนตัวเป็นของตัวเองได้ It does not belong to anybody's personal selfish interests. แล้วก็ไม่ได้เป็นของใครคนใดคนหนึ่ง It doesn't tolerate nonsense. แล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวนะคะคือฮิวไม่ได้เป็นเรื่องของนอนเซนส์อะไรนะคะเรื่องไม่เป็นเรื่องมันไม่อยู่ในสนามพลังงานของฮิวนะ This just means that when it begins to instruct us further, we have shown it some respect, not worship. The source behind all life, if you go there and experience it yourself, does not require worship. คือเมื่อเราเริ่มในการออกเจอร์นี่เนี่ยนะคะเราก็จะมีการเคารพพระผู้สร้างแต่ว่าในการเคารพพระผู้สร้างหรือดีต่างๆเนี่ยเราไม่ได้เคารพหรือบูชาแบบคนทางโลกนะคะ But it does require respect. ซอสเพียงต้องการให้ทุกคนเคารพให้พวกเราเคารพกันนะคะ If we're to embrace the larger population of beings that are in what you would call the supreme being out there, we have to know about them and be able to respect them. คือเราทุกคนบนโลกเนี่ยนะคะควรจะรู้ว่าพระผู้สร้างเนี่ยคืออะไรทำงานอะไรยังไงเนี่ยนะคะแล้วเราก็จะเคารพเป็น It's kind of like if we want to play in the worlds beyond the void we came from originally, we have to be able to respect the beings we meet there because they already respect us. เวลาที่เราไปยังมิติที่สูงกว่าความว่างหรือ void เนี่ยนะคะเราก็ควรจะต้องเคารพbeing ต่างๆที่เขาอยู่ที่นั่นซึ่งเป็นที่ที่พวกเราอยู่กันตรงนั้นนะคะแล้วเราก็ต้องเคารพในทุก being เลย If a person's always worshiping something they put on a pedestal way up there, they'll never get there. แล้วถ้าเกิดใครยังติดในเรื่องของการบูชากราบไหว้สิ่งใดอยู่เนี่ยนะคะก็จะไปไม่ถึงที่นั่นเนาะ But if you walk shoulder to shoulder with the masterful beings in the universe, they will walk shoulder to shoulder with you. เราจะต้องเขาเรียกอะไรคะในการที่เราจะเรียนรู้อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถเดินแบบเคียงบ่าเคียงไหล่กันได้กับ Master Being เลยนะคะคือเขาก็จะทำแบบนั้นกับเราด้วยเหมือนกันแต่ว่าเราก็ทำกันด้วยความเคารพไม่ใช่การกราบไหว้บูชา On a practical level in the physical universe, an anti-gravity powered ship works on the toroidal or zero-point energy, what people call divine spirit, one living power. ยานอวกาศต่างๆที่บินได้อะไรได้เนี่ยนะคะก็คือว่าเป็นยานที่เขาเรียก anti-gravity เนี่ยนะคะก็คือทำงานกับสนามพลังงานของซอสนั่นเอง They do not run on nuclear radioactive materials.
period. ไม่ได้ใช้สนามไม่ได้ใช้พลังงานนิวเคลียร์ของพวกเราหรือพลังงานอะไรคลื่นวิทยุอะไรต่างๆนะคะ This means that that field of energy out there that looks black to human eyes, limited on Earth, when you get out as a being and see it, it's a white golden light everywhere. แต่เป็นสนามแต่ใช้กับสนามพลังงานที่เราเห็นเป็นความมืดความว้งว้างนั่นเองแต่จริงๆแล้วเป็นพลังงานของพระผู้สร้างที่เป็นแสงเป็นแสงทั่วกระจายไปทั่วเลย So if we want it to reveal its secrets to us, we have to be able to respect utilizing that energy, and then it will manifest higher science, cures for disease, lifetime changes, everything. คือถ้าเกิดเราอยากใช้ความรู้ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะรู้ความลับตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องใช้จินตนาการช่วยเพื่อให้ being มาสอนเรื่องของเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ขั้นล้ำอะไรกับพวกเราได้นะคะ We have to, in a sense, give something to this energy we expect to get something from. ในการที่เราจะใช้พลังงานของพระผู้สร้างเราก็ต้องรู้จักวิธีการใช้แล้วก็ใช้อย่างเคารพด้วย And what we need to do is provide a little creative effort on our part ในส่วนที่พวกเราทำได้ก็คือว่าเราจะต้องใช้ความพยายามในการสร้างสรรค์ร่วมกับพระผู้สร้าง that we're willing to do, go create imagination in the right way. โดยการใช้จินตนาการสร้างสรรค์อย่างถูกต้องถูกทาง I will send out the hue, and I do it on successive tonal levels because the beings I work with who are waiting for us outside of Earth's atmosphere are in their pure energy form, just like we will be. This is ก็จะส่งเสียงคิวออกไปเป็นระดับชั้นขึ้นไปนะคะซึ่งตอนนี้มี being master being ต่างๆเขารออยู่ในชั้นบรรยากาศเหนือโลกของเราแล้วนะคะเพื่อไปออก journey กับพวกเรา They will be sending this out with us. ซึ่ง being ต่างๆเขาจะส่งคิวไปพร้อมๆกับพวกเรา It's a way that we set up a corridor beyond the dimensions in order to contact the pure source of energy that we are a part of. เราจะส่งพลังงานคิวออกไปเชื่อมต่อที่เหนือมิติต่างๆของทางโลกทาง overworld ของเรานะคะเพื่อเชื่อมต่อกับพลังงานของ source What we are that runs a body on Earth, whether we know it or not, is made of the very energy of the Supreme Being or the source behind all life, identical in every way. ไม่ว่าพวกเราจะรู้หรือไม่รู้นะคะแต่ว่า body ตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นพลังงานเดียวกับพลังงานของพระผู้สร้างที่เหมือนกันทุกประการแต่เพียงแต่มีขนาดเล็กกว่าเท่านั้นเอง Remember this, as a being, you're co-creatively involved in this process, which means all you really have to do is imagine what I share with you. It's just that easy. ขอให้รู้ว่าตอนนี้คือพวกเรากำลังที่จะร่วมเดินทางออกไปนะคะแล้วก็กำลังจะใช้จินตนาการร่วมจินตนาการร่วมกันเพื่อออกเดินทางร่วมกันมันง่ายๆแบบนั้นเองเลย I would ask you to close your eyes. This just means you're shutting off the input of light from the physical earth to your brain. That part of the brain goes to sleep. วั But นนี้นะคะ you stay awake. สก็ขอให้พวกเราหลับตานะคะเพื่อปิดการเชื่อมต่อกับโลกทางกายภาพของเรานะคะแต่ว่าอัตมาตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยยังตื่นอยู่ทุกขณะ All of this was done and repeated in different ways for new people and people that have been on these journeys previously as well. ในการออกเจอร์นี่ครั้งนี้นะคะก็คือจะทำเพื่อสำหรับทุกคนที่มาออกในเจอร์นี่ครั้งนี้และคนที่เคยมาแล้ว When I send out this tone, you do not have to do it out loud. You might be shy, but you can do it in your imagination with me. เวลาที่สกอตส่งคิวออกไปนะคะเราสามารถจะร่วมส่งกับสกอตได้หรือว่าเราจินตนาการร่วมเลยจินตนาการส่งคิวร่วมกับสกอตก็ได้เช่นกัน It's always best to approach such journeys with childlike wonder. ในการออกเจอร์นี่ขอให้ทำตัวเหมือนเด็กๆอยากรู้อยากเห็นแบบเด็กๆนะคะ Because this is your choice to co-create, remembering who you are. นี่
เป็นทางเลือกของพวกเราทุกคนนะคะที่เราอยากจะจดจำตัวเองได้ว่าเราคือใคร I will begin those tones now, and they'll connect us with some wonderful beings I respect and love and trust with my life. เดี๋ยวสกอตจะเริ่มส่งคิวเลยนะคะร่วมกับมียิ่งต่างๆซึ่งสกอตเนี่ยเชื่อใจแล้วก็คือเชื่อใจอย่างที่สุดเลยนะคะ And then it continues beyond the range of human vocal cords. สกอตได้ส่งเสียงฮิวไปนะคะซึ่งมันเหนือเสียงที่ลำคอของคนจะส่งเสียงได้นะคะ Imagine someone you love and respect in your life, person, place, or thing, a child's smile, a hummingbird, a rainbow, a waterfall, whatever makes you smile inside. จินตนาการถึงสิ่งที่เรารักไม่ว่าจะเป็นคนสิ่งของสัตว์เด็กเสียงหัวเราะของเด็กๆนะคะดอกนกหรืออะไรต่างๆที่จะทำให้เรายิ้มได้ It opens a certain doorway in the pineal gland in the center of the human brain. เป็นการเปิดประตูdoorwayนะคะที่อยู่ที่ pineal gland ของเรา It is only positive and constructive. เป็นเพียงแต่พลังงานของความเป็นบวกและพลังงานของการสร้างสรรค์ Imagine looking down at your feet, your bare feet wiggling in black, shiny, fine sand on a beach in the tropics. จินตนาการเราจะมองเห็นเท้าของเราที่เหยียบทรายพื้นทรายสีดำนะคะที่อยู่ที่ชายหาด The sand is almost hot, but not too much, and cool. คือรู้สึกว่าทรายเนี่ยมันจะร้อนๆนะคะแต่ก็ไม่ร้อนมากขนาดเดียวกันมันก็เย็นด้วยเหมือนกัน When you look out over the ocean wave, a big blue-green curling wave is crashing down a half-moon bay-shaped beach. เรามองไปที่ทะเลนะคะพื้นน้ำเป็นสีน้ำเงินเขียวนะคะซึ่งมีคลื่นพัดกระทบเข้ามาตรงชายหาดที่เรายืนอยู่ที่เป็นรูปของพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
And you can feel the mist from the ocean waves lightly dusting your face. สัมผัสได้ถึงละอองไอของทะเลของน้ำทะเลสัมผัสเข้ามาที่ใบหน้าของเรา Now imagine looking down at your body, sitting there or lying down wherever you are. In the hotel, you're sitting in a chair. So imagine being up near the top of the hotel ceiling, looking down at your body. Just daydream it. ให้เราจินตนาการนะคะเหมือนฝันกลางวันแล้วกับลงมาย้อนดูร่างกายของเราอยู่ที่นั่งที่โรงแรมของเรานะคะว่าเราจะนั่งหรือเราจะยืนท่าอะไรต่างๆวันนี้เรายืนเราจินตนาการเหนืออยู่ที่เพดานห้องเห็นร่างกายของตัวเองนั่งอยู่ Everybody knows how to daydream, and everybody does. แล้วทุกคนก็รู้ว่าฝันกลางวันเป็นยังไงแล้วทุกคนก็กำลังฝันอยู่นะ So you're just taking a look at seeing what it looks like if you were by the ceiling as a being looking at your body. ลองดูสิคะว่าเราหันกลับมามองร่างกายของเราที่นั่งอยู่จากเพดานห้องของโรงแรมเห็นร่างกายของเราเป็นยังไงบ้าง All of you know what the surrounding environment around the hotel looks like before you came there. You can look right through the walls of the hotel and see it from the ceiling, up near the ceiling. ทุกคนก่อนที่จะมาโรงแรมทุกคนได้เห็นบรรยากาศรอบๆของโรงแรมนี้แล้วว่าเป็นยังไงบ้างทุกคนรู้อยู่แล้วและทุกคนก็สามารถจะจินตนาการทะลุกำแพงของห้องโรงแรมลงไปได้เลยโดยจินตนาการเหนือจากเพดานโรงแรมมองลงมา If you listen carefully, not your physical ears, but the inner perceptions of the Atma you are, the spherical being, can hear the humming sound of the hue throughout the universe. ให้ทุกคนตั้งใจฟังให้ดีๆไม่ได้ฟังจากหูที่เป็นจากทางร่างกายของเราแต่ให้ฟังจากด้านหน้าจากตัวตนที่แท้จริงจะได้ยินเสียงฮิวออกมาทุกที่เลย It can sound like an ocean wave crashing on a beach. เสียงเหมือนคลื่นทะเลกระทบฝั่ง It can sound like the humming motor of a refrigerator. หรือเป็นได้ยินเสียงเหมือนเสียงของมอเตอร์ของตู้เย็นที่ทำงาน It can sound like the single high note of a flute. ได้ยินเป็นเสียงฟลุตเสียงแรง This one power, this one living energy that supports all things that float in it like galaxies, is ๆ omnipresent. เป็นพลังงานของพระผู้สร้างที่อยู่ในทุกที่นะคะที่อยู่ในทุกช่องว่างเป็นพลังงานที่ซัพพอร์ตทุกสรรพสิ่ง Imagine being at 10,000 feet above the hotel up in the atmosphere. จินตนาการว่าเราลอยอยู่เหนือโรงแรมเราลอยอยู่ไปที่10,000 ฟุตนะคะเหนือโรงแรมของเราออกมา You are a spherical being. You look around you and you realize the light lighting up the countryside is coming from you. เราจินตนาการมองออกไปรอบๆนะคะแล้วก็เราเห็นแสงออกมาที่ออกมาจากตัวของพวกเรา You can see everybody else from the hotel floating near you in a circle. แล้วเราก็จะเห็นทุกคนนะคะที่ลอยอยู่ข้างๆเราที่เรามาจากที่เรามาโรงแรมด้วยกันลอยกันอยู่เป็นกลมๆรอบๆกันนะคะอยู่ข้างๆกัน That includes Perry and myself. แล้วก็รวมถึงเห็นแพรรี่กับสกอตด้วยนะคะ Now imagine yourself floating as a spherical energy being out in space, far away from planet Earth. จินตนาการถึงพวกเรานะคะลอยขึ้นไปอยู่เหนือในชั้นบรรยากาศนะคะลอยเหนือห่างไปจากโลกของเรา You can see the planet Earth with its oceans and continents and its polar ice caps and the barren moon. เราเห็นโลกของเรานะคะเห็นพระจันทร์ของเราแล้วก็เห็นภูเขาแห่งขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ของเราเห็นมหาสมุทรแล้วก็เห็นดวงจันทร์ที่ไม่ได้หมุนรอบตัวเองที่เห็นด้านเดียวนะคะ The moon does not turn on its axis at all when it circles the sun and the planet Earth. พระจันทร์ของเราไม่ได้หมุนรอบตัวเองเลยเวลาที่พระจันทร์หมุนรอบโลก And then in the distance, you can see our yellow sun and billions of stars surrounding us everywhere you look. แล้วก็มองออกไปนะคะจะเห็นดวงอาทิตย์ของเรา1 ดวงแล้วก็เห็นดวงดาวเห็นดาวต่างๆอยู่เต็มไปหมดเลย
Out in the distance, you can see big, giant, what are called blue, white, hot stars, young stars. แล้วเราก็จะมองเห็นดวงดาวที่เป็นสีน้ำเงินดวงใหญ่ๆนะคะ You can see many yellow suns like our sun. เราก็เห็นพระดวงอาทิตย์ที่เป็นสีเหลืองๆเหมือนกับดวงอาทิตย์ของเรานะคะเรามองไปไกลๆในจักรวาลนะคะ Giant red suns and red dwarfs, small suns. เราก็เห็นพระอาทิตย์สีแดงๆดวงใหญ่ๆหรือเป็นพระอาทิตย์แคระดวงเล็กๆนะคะ The planet Earth circling the sun in just one solar system ดาวโลกของเราเนี่ยหมุนรอบดวงอาทิตย์นะคะก็คือเราเพียงอยู่ในเพียงแค่จักรวาลเดียวในจักรวาลของเรา is one of many hundreds of millions of worlds that circle suns in our galaxy alone. ในกาแล็กซีของพวกเราเนี่ยนะคะมีดวงอาทิตย์อีกเป็นหลายร้อยล้านดวงเลยนะคะ The galaxy made up of all those stars in the Milky Way has 7 spiral arms made up of stars circling a center. ในกาแล็กซีของเรานะคะก็จะมีเขาเรียกว่ามีสไปรัลมีแขนของกาแล็กซีนะคะอยู่7แขนนะคะ There's a shaft of white golden light running up the center of this galaxy of stars. แล้วก็จะมีแสงสีขาวนะคะที่ส่งตรงลงมายังกาแล็กซีของพวกเราตรงกลางกาแล็กซีของเรา So you can imagine this just by daydreaming that you can. เราสามารถจะจินตนาการแบบนี้ได้เหมือนกับการที่เวลาเราฝันกลางวันกัน The being hovering in space now in a circle out in space, you can see the Earth and the moon and the sun and the stars. And the energy between the Earth, the moon, the sun, and the stars, and all of us is a white golden light. ตอนนี้เราลอยอยู่ในชั้นบรรยากาศนะคะซึ่งเรามองเห็นโลกของเรามองเห็นพระจันทร์มองเห็นพระอาทิตย์นะคะแล้วก็เห็นดวงดาวต่างๆอีกมากมายแล้วเราก็จะเห็นเป็นพลังงานของพระผู้สร้างที่เป็นแสงสีขาวประกายทองเนี่ยกระจายกันไปอยู่ทุกที่เลย The sound coming from it is everywhere, and it sounds like thunder without lightning, no sonic booms. It sounds like a soft thunder. It's actually uplifting. มันมีเสียงเหมือนคล้ายๆเสียงฟ้าร้องนะคะเข้ามาจากทุกทิศทุกที่เลยนะคะ When you hear it, it sounds better than sounds you hear on Earth, but you're not hearing it with your physical ears. That's asleep back in the hotel. เวลาที่เราได้ยินเสียงนะคะซึ่งเสียงฟ้าร้องก็ไม่ใช่เสียงแบบฟ้าเหมือนที่เราได้ยินบนโลกของเรานะคะแล้วที่เราได้ยินเนี่ยเราไม่ได้ยินจากหูของเราแต่เราได้ยินจากตัวตนที่แท้จริงของเรา All of you have been out here before, but for most of you, we're not able to bring back the memory of it. ซึ่งพวกเราทุกคนเนี่ยนะคะได้เคยออกนี่คือได้ออกมาอยู่แบบนี้กันอยู่แล้วได้ทำแบบนี้กันอยู่แล้ว There's a being that I always go on these journeys with because he volunteers to do this. His name is Ambassador Torellian. He is human. มียิ่งนะคะที่สกอตออกเจอนี่กับเขาด้วยทุกครั้งเลยแล้วก็เหมือนกับเต็มใจที่มาพาพวกเราออกเจอนี่ด้วยทุกครั้งนั่นคือ Ambassador Torellian. The Say rays, which is the human race he comes from, did not evolve in our galaxy, and many galaxies away is where they originated. Ambassador Torellian นะคะก็คือมาจากเผ่าพันธุ์เซเรนะคะแล้วก็ไม่ได้อยู่ในกาแล็กซี่ของเรามาจากกาแล็กซี่ที่ไกลไปจากของเรามากนะคะ Over 1 billion Earth years ago, their race evolved to the point where they dematerialized their bodies, the DNA, and stored it in part of the spherical being they are. เผ่าพันธุ์ของทอร์เรียนเนี่ยมีกำเนิดมาเมื่อประมาณ1,000 กว่าล้านปีก่อนนะคะแล้วก็ได้มีการวิวัฒน์กันขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมีการวิวัฒน์ทางด้าน DNA จนสามารถที่จะเก็บ DNA เนี่ยไว้ในหยดน้ำได้ซึ่งเขาไม่จำเป็นต้องมีบอดี้ในการรันบอดี้ต่อไปนะคะ
He's showing you a human looking body standing in the center of this circle out in space that's 18 feet tall. เธอได้กำลังปรากฏตัวให้พวกเราเห็นแบบลักษณะของคนบนโลกนะคะซึ่งมีความสูงประมาณ18ฟุต Because that's how tall they were, 18 to 25 feet tall. เผ่าของเซเรนมีความสูงที่ประมาณ18ถึง25ฟุตแต่ทอร์เรียนนี่สูง18ฟุต He has his thumbs up with his fists out, and there's an energy, a golden white glow, a little brighter than the energy around us, that he's putting out in a sphere of energy around us. ทอร์เรียนยื่นยกนิ้วโป้งขึ้นมา2นิ้วนะคะแล้วก็จะมีแสงที่ส่องตรงลงมาอย่างที่นิ้วโป้งทั้ง2นิ้วเป็นแสงที่สว่างที่ชัดกว่าแสงรอบๆของตัวเราและเป็นแสงที่กลมและคลุมพวกเราทุกคนเลย And this is a form of energy that comes from beyond the void, brought all the way down to the physical universe, out in space for your benefit. พลังเป็นแสงที่ส่องตรงลงมาเป็นแสงที่ส่งตรงมาจากที่ upper world นะคะยังมาโลกทางกายภาพของพวกเราแล้วก็ส่งตรงกระจายไปทั่วในความว่างในจักรวาลทั้งหมด There is nothing of any negative nature or negative being or technology or weapon that can even approach us here. ในสนามพลังงานที่พวกเราอยู่ตรงนี้นะคะไม่มีเทคโนโลยีอันใดอาวุธใดๆทำร้ายหรือทำอันตรายพวกเราได้เลย This pure energy from the source, which we are also comprised of, cannot be penetrated by any negative energy. เป็นพลังงานที่ส่งตรงมาจากซอร์สนะคะซึ่งเราเองก็เป็นพลังงานเดียวกับพลังงานของซอร์สแล้วก็ไม่มีพลังงานใดจะทำร้ายพลังงานของซอร์สได้ The one omnipresent Hue, the first sound behind creation, is master over all lower negative dimension, time, and space things. พลังงานของซอร์สซึ่งเป็นพลังงานของคำว่าฮิวเป็นพลังงานแล้วก็เป็นเสียงแรกในการก่อกำเนิดทั้งหมดเป็นพลังงานที่สามารถจะชนะสิ่งต่างๆในโลกเวิร์ได้ทั้งหมดเลย Now, all of you in the hotel are in a circle. You can see each of us just by gazing. เราทุกคนที่อยู่ในโรงแรมนี้นะคะเราก็จะมองเห็นกันและกันนะคะให้มองดูกันและกัน You have a physical form you're showing each of us that looks to be about 36 years old, perfectly flawless. เราทุกคนที่ปรากฏขึ้นมาเป็นร่างกายทางพลังงานที่มีอายุประมาณ36ปีนะคะก็คือจะเป็นร่างที่แข็งแรงเป็นแสงหน่อยนะคะใส You can see me standing to the right of Torellian looking at all of you. Perry's on the other side of Torellian looking at you, and all of you are in a circle. And she's showing you her body, which looks to be about 36, just like yours. So we know who we are. But look above you. When you look up, you'll see a spherical, radiant being hovering there. สกอตนี่อยู่ด้านฝั่งขวามือของทาร์เรียนแล้วแพรรี่ก็อยู่ด้านทางฝั่งซ้ายมือของทาร์เรียนแพรรี่ก็ปรากฏร่างกายที่ให้ทุกคนเห็นก็คืออายุประมาณ36ปีนะคะแล้วแพรรี่ทุกคนแพรรี่ก็มองทุกคนแล้วทุกคนก็มองเข้ามาแล้วทุกคนก็เห็นร่างกายตัวเองที่เป็นร่างกายที่มีอายุ36ปีเหมือนกันแล้วให้มองขึ้นเหนือร่างกายขึ้นไปก็จะเห็นแอตมาหรือพลังงานของแต่ละคนลอยอยู่เหนือร่างกายตรงนั้น That's the real you. นั่นคือตัวตนที่แท้จริงของแต่ละคน That is who you really are. นั่นคือตัวตนที่แท้จริงของคุณเป็นแบบนั้นกันจริง And here in space, you're running a physical form that looks like you, but it's made of pure energy. ๆซึ่งร่างกายที่เราเห็นนะคะเป็นร่างกายทางพลังงานจริงๆแล้วเป็นร่างกายเดียวกับร่างกายของเราบนโลกทางกายภาพนะแต่ว่าคือร่างกายทางพลังงานที่ดูอ่อนไหวกว่า You do not need to learn how to do this in the future. That's an illusion. You're doing it right now. เรื่องนี้นะเราไม่ต้องเรียนในอนาคตเลยไม่ต้องเรียนรู้กันในอนาคตตอนนี้เรากำลังเรียนรู้เราก็กำลังเป็นกันอยู่แบบนั้น This means that you must have known how to do this very well a long time ago. นั่นหมายความว่าพวกเราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราทำแบบนี้กันได้ยังไงตั้งนานมาแล้ว You have crossed paths with the omnipresent living Hue. It's time to wake up. ตอนนี้นะคะพวกเราได้มาเชื่อมต่อกับพลังงานของฮิวก็ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะต้องตื่น You
might say that the source behind all life sees you for the first time in billions of years of lives. คุณอาจจะคิดว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ซอสได้มองเห็นและรู้จักพวกเรานะคะในเวลาพันล้านปีที่ผ่านมา And it begins to recognize that you have the desire to return to the place you came from. ตอนนี้นะคะก็คือซอสเริ่มรู้จักพวกเราแล้วนะคะเพราะว่าเราทุกคนต้องการที่จะกลับบ้านจากที่เราจากมา This is a process that you become aware of while the body is still alive and functioning fine. นี่เป็นกระบวนการที่เราได้เริ่มต้นในการเรียนรู้นะคะว่าเรามารันบอดี้นี้แบบนี้นะคะ And this is how we are meant to be. นี่คือสิ่งที่พวกเราควรจะเป็นแบบนั้นมาตั้งแต่แรก There are other beings here present who are master teachers. ตอนนี้มีบีอื่นมาอยู่กับพวกเราด้วยนะคะหรือจะบอกว่าเป็นมาสเตอร์บีก็ได้ And if you want to become friends with them, let them know when I describe them, you want to be friends with them so they can assist you to awaken. ถ้าเราอยากจะเป็นเพื่อนกับพวกเขาเมื่อตอนที่สกอตพูดอธิบายให้เราฟังเราก็บอกว่าเราอยากเป็นเพื่อนกับพวกเขานะคะแล้วขอให้พวกเขาช่วยพวกเรา Understand this, they will not wave a magic wand and set you free without your effort. ให้รู้ไว้ด้วยนะคะว่ามาสเตอร์บีอิงเนี่ยเขาจะไม่มีไม้ไกลสิทธิ์และเสกให้พวกเราเนี่ยตื่นรู้และจดจำอะไรได้โดยที่พวกเราไม่ลงมือทำอะไรเลย So you need to exercise your imagination in the right way. ฉะนั้นเราเองจะต้องใช้จินตนาการสร้างสรรค์สิ่งอย่างถูกต้องนะคะ One of these master teachers is named Ramu. หนึ่งในมาสเตอร์ทีเชอร์นะคะก็คือมาสเตอร์รามู He's about 6 feet tall with short cropped black hair, black cropped beard, maroon robe, simple sandals, and he's holding a staff. มาสเตอร์รามูนะคะก็คือจะผมหยิกนะคะมีหนวดเคราแล้วก็ใส่โรบเสื้อคลุมแล้วก็มีคล้ายๆมีหูนะคะสีมารูนสีออกแดงๆเลือดหมูแล้วก็มีไม้เท้า The staff is quartz. ตรงหัวไม้เท้าจะเป็นขวดนะคะ It's glowing with a golden light, and on top is a cross with a vertical oval hole in a vertical oval. แล้วตรงหัวไม้เท้าอ่ะมันจะเป็นลูกกลมๆแล้วก็มีรูตรงกลางแล้วก็จะเป็นเหมือนด้านข้างมันจะออกมาเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรฮะเหมือน cross นะเนาะ It is a device. It's his symbol, his trademark. It's what he always carries. อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของมาสเตอร์รามูเขานะคะ You'll become more aware of what its purpose is later on. เดี๋ยวเราในภายหลังนะเราก็จะได้รู้การไม้กายสิทธิ์นี้มีไว้ทำอะไรนะคะ Another master teacher is named Opelum. อีกมาสเตอร์หนึ่งก็คือมาสเตอร์โอเพลลัม He is human from a planet called Oceana. มาสเตอร์โอเพลลัมก็มีลักษณะเป็นคนเหมือนกับพวกเรานะคะมาจากดวงดาวที่ชื่อโอเชียนา It is a planet located on the other side of the Milky Way galaxy. เป็นดวงดาวที่อยู่อีกด้านหนึ่งของระบบสุริยะจักรวาลของเราทางชั้นเผือก It is a mostly water-covered world with a few islands near the equator. เป็นดวงดาวที่ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำนะคะแล้วก็มีเกาะมีพื้นดินอยู่ประมาณ 2-3 จุดนะคะ Master Ramu is stationed on Earth. มาสเตอร์รามูก็คือเขาเรียกอะไรคะมีฐานอยู่ที่โลกอะนะคะ He doesn't walk around normally on the streets you're familiar with. He's stationed in the third higher parallel dimension of the physical universe in a monastery hidden in the Himalayas. คือมาสเตอร์รามูเนี่ยคือบอกว่ามีฐานอยู่ที่โลกแต่ว่าในความหมายไม่ได้หมายความว่าออกมาเดินบนถนนข้างถนนกับพวกเราทุกคนแต่โลกนะคือเป็นโลกคู่ขนานอันดับที่3จากโลกของเรานะคะซึ่งเป็นสเตชันที่เป็นที่เขาเรียกอะไรที่รับที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะอยู่ที่ภูเขาหิมาลัยอยู่ที่คู่ขนานที่3นะ That small little city there is called Agamdes. มันจะมีเมืองเล็กๆอยู่ที่ชื่อว่าอากัมเดสนะคะอากัมเดส Some people call it Shambhala or Shangri-La or all these other things, but it has a more formal name. ซึ่ง
ซึ่งคนบนโลกเราจะเรียกว่าแชมบาร่าหรือชอมบาร่าอะไรนี้นะคะ So when he goes out to help people, generally he will help you when you're out of your body at night. ซึ่งมาสเตอร์รามูเนี่ยจะออกมาช่วยคนแต่โดยปกติทั่วไปเขาจะออกมาช่วยคนเวลาที่พวกเราหลับตอนกลางคืนออกนอกร่างกายกัน But only if you request his assistance. แต่จะออกมาช่วยก็ต่อเมื่อพวกเรา request นะคะร้องขอออกไป He does not pry into your privacy or invade your privacy or anything like that. ซึ่งมาสเตอร์รามูจะไม่เข้ามายุ่งไม่ได้เข้ามาอยากรู้อยากเห็นเรื่องส่วนตัวของเราเลยนะคะ Opelum is the same way. มาสเตอร์คารัมก็เหมือนกัน I am the same way. สกอตเองก็เหมือนกันแบลลี่เองก็เหมือนกัน Oceania is a planet 4 times larger than planet Earth. โอเชียนาเนี่ยก็คือเป็นดวงดาวที่ใหญ่กว่าโลกเราประมาณ4 เท่านะคะขนาดใหญ่กว่าโลก4 เท่า There are 2 places I wish to guide you to during this journey from where we are in space around Turelian right now. มี2 ที่สกอตอยากจะพาพวกเราไปนะคะจากจุดที่เรายืนอยู่กับทาราเลียนตอนนี้ Look at the Earth beyond us with no polar ice caps on the barren moon and the sun. เรามองไปที่โลกของเรานะคะที่มีพระจันทร์ที่ไม่เขาเรียกอะไรคะมีด้านเดียวนะคะ Turelian is nodding in the direction of Earth, and I'm waving my hand. And you're going to see, like a heat wave, like in a desert, move over the Earth and the moon. ตอนนี้นะคะเห็นว่าสกอตมีการคล้ายๆโบกมือนะคะเคลื่อนย้ายมือทำให้เห็นเหมือนคลื่นความร้อนเนี่ยไปที่ดวงจันทร์ของเรา Now you see the Earth in the same place, but it has no polar ice caps. ตอนนี้โลกที่เดิมของเราเลยนะคะแต่เป็นโลกที่ไม่มีขั้วน้ำแข็ง The moon has an oxygen atmosphere and waterfalls and little mountains and some domed cities on it, and it is turning on its axis. แล้วดวงจันทร์ที่เราเห็นนะคะก็กลายเป็นดวงจันทร์ที่มีออกซิเจนมีแม่น้ำมีโดมอยู่บนนั้น And it's circling the planet like our moon does in the reality you're familiar with, that is barren. ซึ่งพระจันทร์ที่เราเห็นนะคะก็จะมีการหมุนรอบโลกที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะเหมือนกับพระจันทร์ของเราที่หมุนรอบโลกของเรา The sun in the distance appears the same. ขนาดอะไรต่างๆคือดูเหมือนกันเท่ากัน The white golden light that is actually what the black void of space looks like is all around us here too. แสงสีขาวประกายทองที่เราเห็นเป็นความมืดความเวิ้งว้างก็มีอยู่ตรงนั้นด้วยเหมือนกัน You don't feel heat or cold. You don't feel radiation from the sun. เราไม่รู้สึกร้อนหรือหนาวหรือแสงหรือความร้อนจากดวงอาทิตย์เลย You are made of an energy that comes from the source behind all life itself. เพราะเราก็คือเป็นพลังงานที่ถูกสร้างมาจากพลังงานของพระผู้สร้าง And it is spherically shaped. แล้วก็มีลักษณะกลม One should ask this important question: why are the planets and suns and stars round? คำถามสำคัญถามว่าทำไมดวงจันทร์พระอาทิตย์โลกถึงมีรูปร่างกลม They're round because they are made in the image of their creators. ที่กลมเนี่ยเพราะว่าเป็นการสร้างมาจากจำลองมาจากรูปของพระผู้สร้าง Human bodies do not make planets. Sorry say again Human bodies do not make planets. คนนะคะคนบนโลกเนี่ยนะคะคือไม่ได้สร้างมาจากดวงดาว We, as individual beings that are spherical, come from the source, prime creator. ซึ่งหมายถึงร่างกายนะแต่ว่าพวกเราทุกคนน่ะตัวตนที่แท้จริงของพวกเราคือสร้างมาจากพระผู้สร้าง We existed before the worlds of time and space were made. เราถือกำเนิดมาก่อนที่จะมีระยะทางและการเวลาหรือก่อนที่จะมี lower world. Just because you've been made to forget this does not mean it's not true. ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เราลืมไปแล้วมันไม่จริง This is the kind of thing that needs to awaken in each individual if they're to fulfill their destiny.
สิ่งนี้นะคะจะถูกปลุกพวกเราให้ตื่นนะคะเมื่อพวกเราตื่นขึ้นมาเพื่อรู้ว่าจุดหมายปลายทางของเราคืออะไร That destiny, simply put, is to become a conscious co-creator with the source behind all life. ซึ่งจุดหมายปลายทางของพวกเราหรือชะตาชีวิตของพวกเราก็คือการร่วมกันสร้างสรรค์กับพระผู้สร้างเพื่อประโยชน์ของทุกสรรพสิ่งนั่นเอง Now look at the earth as you see it now. It is in the third higher parallel dimension of the physical universe. It is 3 molecular time rate layers up from the world you know. โลกที่เราเห็นตอนนี้นะคะก็คืออยู่ที่คู่ขนานอันดับที่3นะคะการหมุนของเขาเรียกอะไรการหมุนของโมเลกุลเนี่ยนะคะสสารต่างๆก็คือว่าเป็นความถี่ที่สูงขึ้นไประดับสูงขึ้นไปเป็นระดับที่3ของเราของโลกเรา There's one continent centered over the equator, no polar ice caps. เราจะเห็นทวีปนะคะที่โลกใบนี้นะคะแล้วก็ไม่มีขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ And it reaches from the left hemisphere to the right hemisphere. ก็คือดูบรรยากาศไปทางซ้ายและทางขวา It goes up towards the North Pole about a third of the way below it, then extends downward to the eastern side. ก็คือในทวีปนะคะก็คือขยายไปทางซ้ายทางขวาและด้านล่างด้านหลังของจากเส้นอีควอเตอร์เส้นศูนย์สูตร It extends from the western side down to about a third of the way above the South Pole and extends upward towards the eastern side. ซึ่งทวีปนี้นะคะก็คือจากเส้นศูนย์สูตรแล้วก็ลงมาประมาณ3ส่วนนะคะไปทางขั้วโลกใต้แล้วก็ขึ้นไปทางขั้วโลกเหนือ It literally covers half the planet. ไอ้ทวีปนี้นะคะก็คือคลุมเกือบทั้งครึ่งหนึ่งของแผ่นดินนะคะของดวงดาว Because you're an Atma, you can see through Earth and see there's another continent centered over the equator about 2/3 as big. เพราะว่าเราเป็นนักมาลอยอยู่เราก็เลยเห็นว่าฝั่งหนึ่งนะคะมีทวีปใหญ่ๆมีแบบนี้อยู่อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นอีกทวีปหนึ่งซึ่งมีพื้นที่ประมาณ2/3ของทวีปฝั่งซ้ายที่เราเห็นนะคะ When you look at the moon, you realize it's beautiful. It looks like a smaller Earth with oceans and mountains and little lakes and a number of domed cities covering 3 pyramids. พอเรามองไปที่ดวงจันทร์เราเห็นดวงจันทร์ที่สวยเหมือนโลกเลยนะคะคือลักษณะดวงจันทร์เราเหมือนโลกเลยมีโดมมีแม่น้ำมีภูเขามีธรรมชาติ When you look at the Earth, right in the middle of the equator, if you go down towards the South Pole, you'll see something green glowing there. พอเรามองลงไปที่โลกนะคะเราก็จะเห็นบางอย่างเนี่ยมันส่องแสงชัดขึ้นมาเป็นสีเขียวๆนะคะทางด้านฝั่งเหนือและฝั่งใต้นะ It looks like a half moon base shaped or half moon shaped green glowing beach. เราจะเห็นเหมือนกับพระจันทร์ครึ่งวงกลมนะคือชายหาดเป็นเหมือนเป็นรูปครึ่งเสี้ยวรูปครึ่งวงกลมอย่างนั้นนะคะแล้วก็เห็นเป็นชายหาดตรงนั้นนะคะคือเป็นทรายเป็นสีเขียวๆมรกต You can see all the way down through the atmosphere of Earth, and you can see that there is a single snow-capped mountain to the right of a domed city on an upper plateau. แล้วจากมุมที่เรามองลงมานะคะเรามองมายังโลกใบนี้นะคู่ขนานที่3เราจะเห็นภูเขาหนึ่งลูกที่มีภูเขาน้ำแข็งที่มีน้ำแข็งปกคลุมอยู่นะคะเราก็จะเห็นพีระมิดเนี่ยอยู่ตรงด้านถัดมาทางด้านซ้ายของภูเขาเป็นฐานพีระมิด And you can see this curved emerald green glowing beach from space and a tall jungle trees behind it. แล้วจากมุมที่เราอยู่ที่เราลอยอยู่มุมสูงนะคะเราเห็นเป็นชายหาดสีเขียวใช่ไหมคะแล้วถัดมาจากชายหาดเราก็จะเห็นเป็นต้นไม้สูงๆเป็นสีเขียวเป็นพุ่มเป็นต้นสูง There's a single moss-covered path cut through the trees that winds its way up to that dome city to the west of the single snow-capped mountain. เราจะเห็นเป็นทางเดินนะคะที่เป็นเหมือนต้นมอสสีน้ำตาลนะคะเป็นทางเดินเข้าไปในจากชายหาดที่จากต้นไม้พุ่มไม้เดินตรงเข้าไปเนี่ยตรงไปจนถึงที่เป็นโดมซิตี้นะคะที่อยู่ทางด้านฝั่งตะวันตกของภูเขาที่มีน้ำแข็งปกคลุมอยู่ And you realize that Torellian and all of us are in a circle hovering above the jungle trees, looking at that mountain and that dome city down inside Earth's atmosphere.
ตอนนี้นะคะที่ทอร์เรียนที่ลอยอยู่เหนือชั้นบรรยากาศแล้วก็พวกเราทุกคนนะคะคือมองลงมายังโดมนะคะที่บริเวณโดมใกล้ๆโดมก็คือจะเป็นต้นไม้สีเขียว There's a waterfall pouring out of a cavern opening 2/3 of the way up towards the mountain peak. ภูเขาที่เราเห็นเนี่ยนะคะก็คือขึ้นไปประมาณ2/3ของภูเขาเราจะเห็นเป็นช่องน้ำตกเนี่ยตกลงมาเป็นน้ำตกตกลงมานะคะจากภูเขา It's pouring down a sheer cliff face thousands of feet, and it disappears behind a blue-green forest that surrounds the backside of the domed city. ซึ่งน้ำตกเนี่ยนะคะมันมีความสูงประมาณ 1,000 ฟุตนะคะตกลงมาปรากฏว่าตกลงมาแล้วมันหายไปจากสายตาเราก็มีต้นไม้เนี่ยเขียวๆบังอยู่แล้วมันจะเป็นลำธารไหลนะคะซึ่งน้ำตกที่ไหลผ่านตรงนี้มันจะตกอยู่ด้านหลังของโดม There's an oval cavern opening, man-made, just above the waterfall cave. It has circular, kind of semi-spherical lighted ceiling lights going down inside the mountain. ซึ่งเหนือน้ำตกขึ้นไปนะคะเราจะเห็นว่าเป็นรูปคล้ายๆวงรีนะคะเป็นสิ่งที่เหมือนกับถูกสร้างขึ้นมาเราสามารถจะเข้าไปในนั้นได้นะคะ And down at the beach, several miles away, you look down and you realize that your bare feet are wiggling your toes in emerald green glowing sand. ตอนนี้เรากลับไปที่ชายหาดนะคะเรากำลังจุ่มเท้าของเราขยับเท้าของเราเล่นทรายสีเขียว And your hand, this is made of pure energy, but it looks like your hand, about 36 years old, perfect, reaches down and picks up some of this sand. เรามองมือของเรานะคะซึ่งเป็นมือของเราเป็นร่างกายของเราอายุประมาณ36ปีหยิบทรายนั้นขึ้นมาก็คือหยิบขึ้นมามอง And you realize that it's made of little round, perfectly clear, emerald green crystals that are glowing. เราพิจารณาทรายที่เราเกาะมันขึ้นมาอยู่ในฝ่ามือของเรานะคะจะเห็นว่าเป็นพลังงานเป็นทรายเม็ดกลมๆอย่างดีเลยนะคะแล้วก็เป็นสีเขียวๆใสๆสวยงาม And those emerald green glowing crystals dissolve into your palm. They go up your body, up through your head. You look up smiling, and you see they go into the white core of the spherical being you are hovering above that body. ซึ่งพอเรามองไปที่ทรายสีเขียวที่เราเกาะขึ้นมาใช่ไหมคะพลังงานสีทองและสีเขียวจากทรายเนี่ยไหลเข้ามายังแขนของเราขึ้นไปยังที่ศีรษะของเราแล้วก็ขึ้นไปยังที่คอ energy ของเราที่แอตมาของเรานะคะ And then I will describe for you what you look like. เดี๋ยวสก็จะบรรยายให้เราฟังนะคะว่าเราจะเป็นลักษณะเป็นแบบไหน The image of what the Atma, or what you really look like as a being, was created and put on the front cover of the Emerald Doorway book. Perry can show it to you. ลักษณะของพวกเราทุกคนเนี่ยนะคะก็คือเป็นแอตมาเป็นกลมๆแล้วก็มีแถบสีอยู่ข้างในอยู่บนหน้าปกของหนังสือนะคะเดี๋ยวพวกเราค่อยมาดูกันนะคะว่าเป็นแบบไหน As a being, you have a white core and a layer of teardrop-shaped lights that are self-luminous. ในแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราจะมีคอย energy ที่เป็นสีขาวๆนวลๆอยู่นะคะแล้วก็จะเป็นหยดน้ำอยู่รอบๆมีหลายเลเยอร์หลายระดับชั้น White core, then a yellow area. มันจะมีไว้คอนะคะแล้วก็จะมีสีเหลืองอยู่นะคะรอบๆไว้คอแกนกลาง There's another layer outside of that that is more like orange. ถัดมาจากแถบสีเหลืองก็จะเป็นแถบออกสีส้มนะคะ Then another layer bigger, kind of red. ขยับออกมาก็เป็นสีแดง Another layer outside of that starts going into green. เป็นสีเขียวถัดออกมานะคะวงก็จะขยายใหญ่ขึ้น Another layer after that starts going into blue. สีน้ำเงิน Another layer after that starts going into violet. เป็นสีคราม Another one after that goes into lavender. แล้วก็จะเป็นสีม่วงนะคะ And surrounding it is a golden energy field. แล้วรอบๆก็จะเป็นสนามพลังงานสีทอง Got to move the mic a little bit away from your mouth, please. Okay. Booming.
So when you're seeing this, your body that's standing on the beach, wiggling its toes in emerald green sand, is a projection from that white core. It looks just like you. You use that to show everyone who you are. ซึ่งสิ่งที่พวกเราเห็นที่บรรยายไปทั้งหมดนะคะแอดมาร่างกายที่เรายืนอยู่บนทรายสีเขียวก็คือถูกสร้างขึ้นมาจาก core energy หรือแกนกลางจากตัวตนที่แท้จริงของพวกเราทุกคนนั่นเอง The green energy that you've just been given is a gift from beings from another world in our galaxy, and it is designed to help you remember the lives you've lived before this one on Earth. พลังงานสีเขียวที่พวกเราเพิ่งได้รับไปนะคะก็คือเป็นของขวัญจากบีอิงต่างๆนะคะที่พวกเราได้มาออกเจอร์นี่กันในวันนี้ซึ่งในพลังงานแสงสีเขียวตรงนี้นะคะจะทำให้พวกเราเนี่ยจดจำชีวิตของพวกเราได้ก่อนที่จะมีชีวิตกันอยู่บนโลกใบนี้ Fear is the only thing that keeps people from remembering all of this as an atma, as an individual being. ก็คือความกลัวนะคะที่ทำให้พวกเราจำอะไรกันไม่ได้จดจำอะไรกันไม่ได้เลย Fear is artificially created and implanted in people. Fear เป็นสิ่งเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีที่สร้างขึ้นมาแล้วก็มาฝังเอาไว้นะคะมาติดเอาไว้ It is not meant to be permanent. ซึ่งความกลัวหรือเทคโนโลยี subconscious นี้มันจะไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป When you look out at the ocean, it's emerald green and glowing. Turellian is standing 18 feet tall, up to his knees in the ocean water. ให้เรามองไปที่ในทะเลนะคะเราเห็นว่าทอร์เรียนเนี่ยยืนอยู่ความสูงของระดับน้ำเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณเข่านะคะน้ำทะเลเป็นสีเขียวน้ำเงินนะคะ He's still got his thumbs up with his hands with the golden light around him. He's still providing a protected environment. เห็นทอร์เรียนก็คือยังยื่นนิ้วโป้งออกมาทั้งสองนิ้วอยู่นะคะแล้วก็มีพลังงานแสงสีขาวทองเนี่ยก็คือยังมีคลุมพวกเราอยู่เป็นพลังงานของการปกป้องพวกเราทุกคน This continent we just stood on the beach on is called Lemuria. ทวีปที่เราเพิ่งไปที่เรายืนกันอยู่นี้นะคะเราเรียกว่าเลอมูเรีย A continent just like it was destroyed when the poles of Earth flipped 100,000 years ago in the Earth you're familiar with. แต่เลอมูเรียที่พวกเรายืนอยู่นะคะมันต่างกับเลอมูเรียบนโลกของเราที่ขั้วแม่เหล็กโลกสลับไปทุก100,000 ปี This Lemuria has never sunk, the poles never flip in this world. เลอมูเรียที่พวกเราอยู่กันตอนนี้นะคะเป็นเลอมูเรียที่ไม่เคยมีขั้วแม่เหล็กโลกสลับแล้วไม่เคยเกิดแผ่นดินไหวอะไรเลยนะคะภัยพิบัติ They're very masterful beings who have prepared this place. มีมาสเตอร์บีอิงต่างๆนะคะที่เขาเข้ามาเตรียมตัว There are no pollutants in the atmosphere, no negative emotions anywhere. ซึ่งในดาวโลกตรงนี้อนาคตก็จะเป็นที่เราไปอยู่กันได้เช่นกันนะคะซึ่งในโลกตรงนี้นะคะก็คือจะไม่มีมลภาวะไม่มีพลังงานลบไม่มีอะไรเลย That's why the atmosphere and ocean appear to glow. แล้วก็เป็นดาวที่ส่องแสงออกมาในตัวนะคะ Because it's pure hue energy charging this place. It's not like Earth. เพราะว่าเป็นพลังงานที่เขาเรียก energy มันชาร์จตัวของมันเองนะคะก็จะมีแสงส่องออกมาและเป็นแบบพลังงานดีๆ Endeavor to imagine 144 levels of the physical galaxies you see in a space telescope image. ลองจินตนาการดูนะคะว่าโลกทางกายภาพของเราเนี่ยมี144คู่ขนาน The universe is just quite vast. ซึ่งจักรวาลนี้กว้างใหญ่มหาศาลมาก It is not just billions of galaxies out there. It's on levels. ๆมันไม่ใช่มีแต่กาแล็กซีที่เป็นพันล้านกาแล็กซีนะคะแต่ว่ายังมีอีกเป็นคู่ขนานขึ้นไปอีก144ทั้งหมด144คู่ขนาน This Earth you're seeing exists in the same space, pretty much same place as Earth you're familiar with, but 3 levels of molecular time rate higher. ซึ่งโลกที่เราอยู่ตอนนี้นะคะเป็นโลกลืมเรียนเนี่ยเป็นคู่ขนานที่3อยู่ที่เดียวกับโลกในปัจจุบันที่เรานั่งกันอยู่ในห้องประชุมนะคะแต่ยังมีอีกหลายคู่ขนานขึ้นไปจากในจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้จุดที่เราอยู่ด้วยกันตรงนี้
I described Agamdes earlier, hidden in the Himalayas. อากัมเดสที่เมื่อสักครู่สกอตอธิบายให้ฟังนะคะที่อยู่ที่เขาฮิมาลัย It's actually located in this earth. ก็อยู่กับโลกเลมูเรียที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะคู่ขนานที่3 More advanced beings can move between that Agamdes and the earth you're familiar with. แล้วก็มาสเตอร์บีอิงต่างๆนะเขาสามารถจะเดินทางจากอากัมเดสตรงนี้นะคะยังมายังโลกของเราได้ There's a small landing spaceport in Agamdes. เขาจะมีที่สำหรับจอดยานเล็กๆอยู่นะคะที่อากัมเดสนะคะ Beings who come here from other worlds who do not have the problems of Earth people or subconscious minds must first go through a process there before they can be sent out on missions to our world. ซึ่งบีอิงต่างๆนะคะเวลาที่เขาก่อนที่เขาจะมายังโลกของเราเขาต้องไปจอดแวะที่อากัมเดสก่อนนะคะเพื่อปรับพลังงานก่อนที่จะเข้ามาทำหน้าที่เข้ามาช่วยบนโลกของเรา The more advanced technology for anti-gravity travel and getting faster than the speed of light involves working with the hue or the omnipresent first sound behind creation. ซึ่งยานต่างๆเทคโนโลยีสูงๆ anti gravity ต่างๆนะคะยานต่างๆที่มาช่วยทำงานต่างๆก็คือทำงานร่วมกับพลังงานของซอร์สนั่นเอง Those vehicles can move between 144 parallel dimensions of worlds and galaxies. That's even before we get to what is known as the astral plane. ซึ่งยานบินเนี่ยนะคะยานต่างๆด้วยความที่เขาวิวัฒน์เนี่ยเขาสามารถจะไปยังคู่ขนาน144คู่ขนานนะเขาสามารถจะเดินทางไปได้ทั่วเลยนะคะแต่ว่าไม่สามารถทะลุไปที่ astral plane ได้นะคะ Suddenly find yourself out in space around Turelian and Ramu and Opelum. ตอนนี้เราก็คือลอยออกมาอยู่ในชั้นบรรยากาศนะคะโดยมีมาสเตอร์มีทอร์เรียนมีมาสเตอร์รามูแล้วก็มาสเตอร์โอเปลัมด้วย Turelian still standing in the center. I'm to one side, Perry's on the other. ทอร์เรียนก็คือยืนอยู่สกอตยืนอยู่ฝั่งขวาแพรรี่ยืนอยู่ฝั่งซ้ายของทอร์เรียน You can see the Earth as you're familiar with it, with full ice caps, oceans, and a barren moon. เราเห็นโลกของเราที่เราคุ้นเคยนะคะที่มีขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้และดวงจันทร์ของเราที่หมุนอะไรไม่ขยับไม่หมุนรอบตัวเองอะ So Turelian's going to point out in space, past the moon, way out in space. And you're going to suddenly realize that we are flying around him in circles like planets around the sun, and we are going faster than the speed of light. And suddenly we come to a stop above a huge ocean-covered world. ตอนนี้นะคะเมื่อกี้เราเห็นดาวเห็นโลกของเราใช่ไหมคะแล้วเราก็ไปกับทอร์เรียนนะคะอยู่ๆเราก็เหมือนกับลอยเหาะขึ้นไปพร้อมกับทอร์เรียนด้วยความเร็วนะคะเป็นแบบกลมๆเหมือนมีดวงอาทิตย์ตรงกลางแล้วก็มีดาวรอบๆเนี่ยนะคะเราลอยขึ้นไปปรากฏอยู่ที่ดาวโลกดวงหนึ่งนะคะที่มีน้ำมหาสมุทรปกคลุมอยู่เยอะๆ Master Opelum, standing off to the right of Ambassador Turelian and us in a circle around him, is pointing down to that world. That's where he's from. มาสเตอร์โอเพลัมนะคะก็คือออกมายืนทางฝั่งขวาของทอร์เรียนนะคะแล้วก็ชี้ไปให้ดูดวงดาวที่เห็นว่าเป็นน้ำปกคลุมอยู่เป็น3/4ของดาวเนี่ยนะแล้วเขาบอกว่าเขามาจากดาวดวงนี้ Oceania is 4 times bigger than Earth. ดาวโอเชียนาเนี่ยนะคะก็คือเป็นดาวที่ใหญ่กว่าโลก4 เท่า It is circled by 3 moons the size of Earth with no polar ice caps. แล้วก็ดาวโอเชียนาจะมีดวงจันทร์3 ดวงที่หมุนรอบดวงดาว And that planet and its moons circles a trinary sun system. ซึ่งดาวนี้นะคะมีดวงจันทร์3 ดวงก็จะมีดวงอาทิตย์3 ดวง It is located in the third higher parallel dimension of the physical universe, just like planet Earth, where Lemuria is. ซึ่งตำแหน่งของดาวโอเชียนานะคะอยู่ที่คู่ขนานที่3อยู่ในกาแล็กซีเดียวกับเราแต่อยู่ที่คู่ขนานที่3อยู่คนละฝั่งกับโลกของเรา In astrological and astrophysics terms on Earth today, they know from the Hubble telescope that most suns in our galaxy are binary, meaning 2 that revolve around each other, or 3.
ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์นะคะบนโลกของเราเขาก็ได้รู้แล้วนะคะว่าในกาแล็กซีของเราในระบบต่างๆในระบบอื่นๆเนี่ยมีระบบที่เป็นพระอาทิตย์2 ดวงแล้วก็พระอาทิตย์3 ดวง The sound of the hue out here is very strong. เสียงของฮิวที่อยู่ในชั้นบรรยากาศตรงนี้ก็เป็นเสียงที่เขาเรียกว่า strong แรงนะคะชัด There's no negative nature in the beings that inhabit Oceania. แล้วก็ในดาวนี้นะคะดาวโอชานันก็คือเขาจะไม่มีพลังงานลบหรืออะไรลบๆของเขาเลยในดวงดาว Now we're still in space around Turelian, and Opelum is showing you something. He's raising his hands and spreading his fingers. ตอนนี้นะคะเราอยู่ในล้อมรอบอยู่ในชั้นบรรยากาศกับทอร์เรียนนะคะแล้วองค์ราบหนึ่งเขาก็ใช้นิ้วชี้ไปให้นิ้วชี้ในยืดชี้ไปที่ไหนให้เราดู You can see little webs between his fingers, just not real big, just little webs. อ๋อเขายื่นมือออกมาให้เราดูนะคะแล้วเหมือนกับเป็นเว็บอะมันเขาเรียกอะไรพังผืดอะเหมือนเท้าเป็ดอะค่ะที่จะมีอยู่ระหว่างนิ้วแต่ละนิ้วนะคะเพราะเขาอยู่ในน้Move the mic away from your mouth a little bit, please. Opelum is about 6 feet tall with jet black shiny hair to his shoulders, slightly pointed ears like elf, emerald green eyes, and pale blue skin like moonstone. โอเพลัมผมสีดำประบานะคะดวงตาสีเขียวแล้วก็หูจะแหลมๆนิดนึงนะคะสูงประมาณ6 ฟุต When you look above his head, you see a spherical, beautiful Atma being, the real him, hovering above it. เรามองเหนือร่างกายของ Master Opelum ขึ้นไปนะคะเราก็จะเห็น spherical being หรือตัวตนที่แท้จริงของ Master Opelum ก็คือจะกลมๆแล้วก็มีแสงสว่างนะคะ He lifts his neck and you can see 3 little slits high up in the back of his chin. These are gills. He's very human, but he's more advanced than Earth humans. เรามองไปที่ใต้คางของ Master Opelum อะค่ะเราจะเห็นเหมือนเขาเรียกอะไรเป็นครีบเล็กๆ3 อันนะคะ That is because the Oceanian human beings who have Sayre's DNA in them, just like we do, learn to breathe underwater or on land in that world. ชาวเผ่าโอเชียนาเนี่ยนะคะก็คือได้ DNA มาจากเผ่าเซเรซึ่งพวกเราเองก็ได้ DNA มาจากเผ่าเซเรเหมือนกันแต่เผ่าโอเชียนาเขาอยู่ใต้น้ำใต้ทะเลเขาเลยสามารถจะหายใจใต้น้ำและทะเลได้โดยใช้ไอ้ครีบเล็กๆที่อยู่ใต้ขาใต้คอของเขาเนี่ยค่ะ Opelum's actual physical body is on that world. ร่างกายของ Master Opelum เนี่ยก็คืออาศัยอยู่ในดาวโลกใบนี้ He is showing you a body that looks just like him, made of pure energy, just like you are showing him yours. ซึ่ง Master Opelum เองเขาแสดงร่างกายของเขาให้เห็นซึ่งเป็นร่างกายทางพลังงานเหมือนกับที่พวกเราโชว์ร่างกายทางพลังงานให้กับเขาเห็นเหมือนกัน In the next moment, you see that we're circling around Turelian, all of us, and we're moving down into the atmosphere of this planet. แล้วเราก็คือลอยขึ้นมากลับมาลอยตัวอยู่รอบๆMaster รอบๆ Turelian อีกครั้งหนึ่งนะคะอยู่ในชั้นบรรยากาศโลก And we come to slow down in front of an island, a long island near the equator. เราค่อยๆลอยลงมานะคะอย่างตอนนี้เราอยู่ที่ดวงดาวของโอเพลัมนะคะของโอเชียนานะคะเราก็ค่อยลอยลงมายังพื้นดินทวีปของดวงดาวดวงนี้ There's a golden sandy beach in front of a jungle, trees, and a big dome city behind it in a clearing. เราจะเห็นนะคะมันจะเป็นพื้นทรายสีทองถัดจากพื้นทรายเนี่ยก็คือจะเป็นต้นไม้เยอะๆนะคะแล้วก็จะมีโดมซิตี้ก็คือเป็นโดมที่เป็นเมืองที่มีโดมอยู่นะคะ I will describe it for you. เดี๋ยวก็จะอธิบายให้ฟัง There is an oval blue-green luminous lake in the center. จะมีน้ำนะคะสีเขียวเลคนะคะทะเลสาบสีเขียวน้ำเงินอยู่ตรงกลาง Surrounding it is a countryside with little ivory-colored domes and little white pathways. แล้วก็รอบๆทะเลสาบนี่นะคะก็คือจะมีโดมอยู่แล้วก็รอบๆโดมทางเดินก็จะมีทางเดินที่เป็นออกสีขาวงาช้างเชื่อมต่อกันอยู่
In the background third are three golden-sided quartz-capped pyramids. แล้วตรงพื้นหลังนะคะเราจะเห็นมีพีระมิดอยู่3อันที่มียอดเป็นควอร์ตซ์นะคะ They are concentric energy generators. They are devices. คือพีระมิดตรงนี้นะคะเราเรียกว่าเป็น device เป็นเครื่องมือนะคะ In the background, half of the dome is a miniature mountain range with little waterfalls. ด้านหลังโดมไปเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นเป็นแถบของภูเขาแล้วก็จะมีน้ำตกแล้วก็มีแม่น้ำนะ Some snow-capped mountain peaks. It's put there for the aesthetic enjoyment of the inhabitants of this domed city. แล้วก็ตรงภูเขานั้นก็จะมีน้ำแข็งมีหิมะปกคลุมอยู่นะคะที่เรามีแบบนี้ก็คือให้บรรยากาศของชาวโลกได้ enjoy ภาพวิวภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะธรรมชาติ Find yourself standing on blue-green glowing grass on a white pathway. ตอนนี้ให้เราจินตนาการว่าเรายืนอยู่บนหญ้าสีเขียวๆที่อยู่ใกล้ๆกับทางเดินนะคะที่เป็นทางเดิน And Ambassador Trillian standing behind us, 18 feet tall. This is a huge dome. And you can see Master Opellum standing on the path in front of us with his hands still up to show us the webs. มาสเตอร์ทอร์เรียนก็คือยืนอยู่ที่หน้าโดมนะคะแล้วมาสเตอร์โอเปรัมก็ยืนอยู่ตรงนั้นเพื่อชี้ให้เรานำทางให้พวกเราดูอะไรนะคะ Now we find ourselves with Opellum, Trillian, up above this dome looking down on the ocean. ตอนนี้เราทั้งหมดนะคะลอยอยู่เหนือโดมแล้วก็มองไปยังมหาสมุทร You can see there are three spherical tubes that are transparent connected to the base of the dome that head off, two into the jungle, and one goes down into the ocean water and down the bottom of the ocean. เราจะเห็นนะคะจากโดมเนี่ยเราจะเห็นเป็นเหมือนคิ้วเหมือนเป็นท่อนะคะที่เชื่อมต่อจากโดมลงไปแล้วก็ไปยังข้างล่างของมหาสมุทรมันจะเห็นเป็น3ท่อนะคะทุกคน The double terminated, meaning it comes to 2 points. Crystal car is in a vacuum sealed tube. It stops near the beach, and you can see Oceanian men and women sitting in seats opposite each other. ในข้างในเนี่ยมันก็เป็นเหมือนเขาเรียกเป็นไหนรถยนต์หรือเป็นยานนะคะมันมีทางเข้าสองข้างหัวกับท้ายนะคะแล้วพอเราเข้าไปนั่งในนั้นเราจะเห็นเป็นชาวโอเชียนันแล้วก็นั่งอยู่ในรถคันนี้นะคะเหมือนคล้ายๆรถไฟฟ้าบ้านเราจินตนาการแบบนั้น These spherical atmas, they really are hovering above the car, and these beings are recognizing you. แล้วก็บีอิงที่เขานั่งอยู่รถเนี่ยนะคะเขาก็จะมีแอดมาตัวตนของเขาเนี่ยลอยอยู่นะคะเหนือรถตรงนั้นเหนือหัวของเขาอะ They know who Ambassador Trillian is. แล้วเขาก็จำได้เขารู้จักมาสเตอร์ทอร์เรียนนะคะ They know who I am. พวกเขารู้จักสกอต They know you're from Earth visiting. แล้วพวกเขาก็รู้ว่าพวกเราชาวโลกมาเยี่ยมดาวของพวกเขา Trillian's simply going to drop like a rock with us around him straight down in the ocean, and we're going to go down several miles and stop to hover above a huge clear dome covering a luminous city. สกอตทอร์เรียนนะคะคือเหมือนกับพุ่งตัวเองเหมือนทิ้งตัวเองเหมือนเป็นหินหนักๆทิ้งลงไปประมาณ2-3 ไมล์ลงไปในมหาสมุทรลงไปใต้ทะเลนะคะก็จะไปเจอโดมที่ใต้ทะเลใหญ่ๆ The same kind of city as on the bottom of the ocean. เป็นเมืองที่คล้ายๆกันกับเมืองที่เราเห็นข้างบนนะคะแต่ตรงนี้เป็นเมืองของโอเชียนา You see these tubes, these transport tubes leading off on the bottom of the ocean floor and connecting to other cities in the distance. แล้วเราก็จะเห็นว่าท่อนะคะท่อของรถเขาเรียกอะไรรถไฟฟ้าเนี่ยนะคะก็จะมีการเชื่อมต่อออกจากโดมเพื่อจะเข้าไปยังในตัวเมืองของชาวโอเชียนา Move the mic away a little bit, please. Okay. There is a lava tube. It's kind of semi-domed. It goes along the ocean floor. There's a foreground in front of this dome city, and then it goes up a mountainside and comes out on the beach and goes into that dome on the surface on the island we just left.
คือเราจะเห็นนะคะมีท่อเนี่ยแล้วก็คือเข้าไปในเชื่อมต่อกับเป็นภูเขาที่เป็นลาวาเนี่ยอยู่ที่ใต้มหาสมุทรนะคะมันจะมีการเชื่อมต่อถึงกัน And we're going to move right inside this volcanic emptied out tunnel that emptied out lava hundreds of millions of years ago. แล้วเราก็จะเดินทางเข้าไปในยังท่อนี้เพื่อเข้าไปยังภูเขาที่มีลาวาอยู่ที่มีอายุเป็นร้อยล้านปีแล้วเนี่ยนะคะ And we come to stop on a white path like marble that goes down this long, hundreds of feet high, hundreds of feet wide, like bright sunlight, daylight. There's life here. พอเราเข้าไปยังที่ภูเขาลาวาเนี่ยนะคะเป็นภูเขาที่อยู่ใต้มหาสมุทรเนี่ยนะคะมันจะเป็นพื้นที่เป็นที่จอดเป็นพื้นผิวสีขาวๆนะคะแล้วก็เข้าไปมันเป็นห้องที่กว้างมากคือหลายฟุตหลายเมตรมากเลยนะคะแล้วก็มีเหมือนเป็นแสงสว่างเหมือนมีดวงอาทิตย์อยู่ในนั้น We're being met by some beings that are not human. They're 3 feet long from the root of their tail to their adorable noses. They have long snouts and big bulbous blue eyes. Their tail grows like crystal opal in bright sunlight. They're actually hovering a few feet above the ground. ตอนนี้นะคะเราเข้าไปเราได้เจอกับบีอิงที่ลักษณะไม่เหมือนกับคนนะคะมีดวงตาเขาเรียกโปนสีน้ำเงินนะคะสูงประมาณ3ฟุตนะคะที่หางของเขาก็คือมีแสงเหมือนเป็นแสงคริสตัลใสๆนะคะเขาก็กำลังลอยตัวเหนือขึ้นไปประมาณ 3-4 ฟุต One is a male, one is a female. คนหนึ่งเป็นเพศชายอีกคนหนึ่งเป็นเพศหญิงนะคะ When you go into the Emerald Doorway book, the illustration of what are called drens is there. ถ้าเราไปอ่านในหนังสือ The Emerald Doorway นะคะเราจะเข้าไปเราจะรู้เลยว่าเผ่าพันธุ์ที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะคะเป็นเผ่าพันธุ์ที่เราเรียกว่า Dren. This male's name is Etta, and his wife's name is Din, D-I-N. Dren ตัวผู้เนี่ยนะคะเราเรียกว่าชื่อคือเอธาส่วนตัวเมียเนี่ยนะคะเราเรียกว่าเดนนะคะ They evolved in the bottom of the Oceanian Ocean in huge emptied volcanic chutes or tubes. ซึ่งพวกเขาเนี่ยวิวัฒน์นะคะอยู่ในดาวดวงนี้อยู่ในภูเขาลาวานี่แหละค่ะ The Oceanians came to this world a very long time ago and created a kind of symbiotic friendship with the Dren race. ซึ่งเผ่าโอเชียนันนะคะเข้ามาอย่างในดวงดาวนี้แล้วก็เข้ามาทีหลังของเผ่าพันธุ์เดรนนะคะแล้วก็มา make friends กันก็คือมาเป็นเพื่อนกันต่อมา They have pale green bodies, dexterous fingers and toes like a human. They don't really look like a lizard or a salamander because they're not. They are silica based. Their DNA is silica, not carbon based like humans. ซึ่งเผ่าพันธุ์เดรนนะคะเขาร่างกายของเขาเป็นคาร์บอนเบสไม่ได้มีร่างกายเหมือนมนุษย์นะคะ They develop the ability to levitate and fly through the air as an organic creature. เขาสามารถที่จะลอยขึ้นหมายถึงว่ายกตัวขึ้นสูงแล้วก็บินไปบินมาอย่างนี้ได้เลยนะคะ They're telepathic. They can speak to you in your head, and they are photographic memories, and they have great singing voices as well. เขาสามารถจะสื่อสารทางจิตก็ได้หรือใช้ลำคอในการส่งเสียงก็ได้แล้วเขาก็จะมีเขาเรียกอะไรคะสื่อสารกันด้วยภาพก็ได้นะคะแล้วก็เขาสามารถจะร้องเพลงได้เหมือนกัน These two are known as master teachers. ทั้งสองเรียกอะไรทั้งสองคนนี้ก็เป็น master teacher นะคะ It would be worth your while to befriend them. มันคุ้มค่ามากๆเลยที่เราจะได้ทั้งสองคนนี้มาเป็นเพื่อนนะคะสอง master เป็นเพื่อน If you look above their heads, these Dren bodies, you can see the same kind of Atma you are hovering there. ถ้าเรามองเหนือศีรษะเขาขึ้นไปนะคะเราก็จะเห็นเป็นพลังงานกลมๆนะคะที่ลอยอยู่เหนือร่างกายของเขาทั้งสอง master เหมือนกัน You are being introduced to them again this journey because if you want freedom in the grand multidimensional creation, you have to be able to know and respect the life that is there. เราก็จะได้รับการจะแนะนำตัวกับมาสเตอร์ทั้งสองอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าการที่เราจะกลับไป
มีประสบการณ์ตามดาวต่างๆตามดิเมนชันต่างๆเราควรจะต้องรู้ว่ามีใครอะไรอยู่ที่ไหนแล้วก็แสดงความเคารพกับพวกเขาด้วย If you ask Etta and Din to help you understand the different faculties of the Atma, they can help you do this. ถ้าเราต้องการให้เอธาเดนเนี่ยนะคะอธิบเรื่องอะไรของเราเข้าใจเรื่องของการตื่นรู้เราสามารถจะขอเขาได้นะคะบอกเขาได้นะ Master Opelum and Master Ramu and Ambassador Trillian and myself and Perry, they can help you understand more about this because that awareness is in you even if it has not yet been awoken. ซึ่งเราทุกคนก็สามารถจะถามมาสเตอร์รามูมาสเตอร์โอพอลลัมทอร์เลียนแพรรี่ก็ได้นะคะคือทุกคนมีความรู้ตรงนี้อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเราจำกันไม่ได้เรามาถามเพื่อเราจะฟื้นความทรงจำกัน For those beings who are co-creatively in harmony with the one first sound behind creation, it is สำหรับใครที่จะเป็น co-creator กับ source อีกครั้งนะคะที่เป็นพลังงานที่ support ในทุกสรรพสิ่ง it is the genius of that one omnipresent living power which teaches you through them. ซึ่งพลังงานอัจฉริยะเนี่ยนะคะจะสอนพวกเราทุกคนผ่านมาสเตอร์ต่างๆเหล่านี้มายังพวกเรา The books that took this lifetime to write and produce and publish and be in this world หนังสือของสกอตนะคะซึ่งใช้เวลาทั้งชีวิตนะคะในการเขียนแล้วก็นำออกมาเพื่อให้คนบนโลกได้รู้จัก were designed to be a channel of the hue for this purpose. ออกแบบที่ถูกเขียนขึ้นมาเพื่อประโยชน์ของให้ฮิลส่งผ่านมายังคนบนโลก There's a special technique section in the back of the Seres Agenda book. มีเทคนิคพิเศษอยู่ด้านหลังของหนังสือ The Seres Agenda I think Perry may have shared a few techniques translated into Thai for you. แล้วพัลลี่ก็ได้มีการแปลไปบางส่วนและบางบทแล้วนะคะให้ทุกคนได้ทำตาม And you can put the books under your pillow at night, go out of your body, and you'll be able to understand any language, and other beings that would teach you can speak in Thai. และพวกเราทุกคนสามารถที่จะเอาหนังสือนี้หนุนนอนไว้ใต้ศีรษะของเรานะคะเพราะว่าเวลาที่เราหลับไปแล้วเนี่ยอัตมาตัวตนที่แท้จริงของเราสามารถจะเข้าใจได้ทุกภาษาหรือมาสเตอร์ต่างๆเขาก็พูดได้ทุกภาษาเช่นกัน Of course, we are endeavoring to get Seres Agenda published in the Thai language. ตอนนี้นะเราต้องการที่จะให้หนังสือ The Seres Agenda เนี่ยได้แปลเป็นภาษาไทย This is the direction we're heading. เป็น direction คือเป็นเส้นทางที่เรากำลังเดินไปนะคะ Not just the Seres Agenda, but all 4 books. ไม่ใช่เฉพาะหนังสือ The Seres Agenda แต่หนังสือทั้ง4เล่ม Thai comes first, ก็ The Seres เล่มแรกนะคะ but it needs to be published in Japanese and Spanish as well. ภาษาไทยก่อนแล้วก็ตามด้วยภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาสเปน The Japanese will be great fans of this, like some Thai people. Also, there are over 1 billion Spanish-speaking people, mostly in South America. คนญี่ปุ่นก็จะชอบหนังสือแนวอย่างนี้นะคะส่วนสเปนภาษาสเปนนี่ก็คือมีคนที่พูดกันเป็นล้านคนนะคะเพราะเราต้องการกระจายให้คนได้มีการตื่นรู้ Find us hovering around Trillian outside of the planet Oceania in space. ตอนนี้นะคะเราทุกคนกำลังลอยอยู่รอบๆทอร์เลียนอยู่เหนือชั้นบรรยากาศของดาวโอเชียนา I'm being given the green light because I don't do this unless I have the harmonious contribution of masterful beings I work with. When you look up in space above Oceania, you're going to see a little cobalt blue star flash, bright as the sun, just cobalt blue light everywhere. ตอนนี้นะคะเรามองไปนะคะเราก็จะเห็นเป็นสีโคบอลต์บลูนะคะสีออกสีน้ำเงินนะคะเหมือนเป็นดวงดาวแบบแวบๆอยู่ทั่วเลยนะคะ And then it begins to duplicate into millions of stars and opens a doorway circling an opening that moves upward. แล้วเราก็จะเห็นแสงที่เป็นสีโคบอลต์บลูนะคะจากหลายๆแสงที่เราเรียกทั่วไปมารวมกันนะคะแล้วก็เหมือนกับเป็นท่อ
ท่อพลังงาน It's slowly whirling clockwise and it looks like luminous blue-green water. แล้วรวมกันนะคะก็คือว่ามันเหมือนกับเป็นน้ำนะคะแต่ว่าอะไรคะจะหมุนขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ It's not water. แต่ไม่ใช่น้ำนะคะเป็นพลังงาน There's higher vibratory luminous aspects of the hue itself. เป็นพลังงานที่มาจากฮิวเลยนะคะ You can see this creates a funnel that goes way up, and on the other side you can see what looks like 6 glacier-covered mountains in a circle. จากท่อพลังงานนี้นะคะเราจะมองเห็นไปตรงปลายท่อเนี่ยจะเห็นเป็นภูเขายอดภูเขา6 ลูก That is located beyond the lower dimensions of time and space. This means beyond the physical, 144 parallel dimensions, the astral, causal, mental, and etheric, and beyond the void. ซึ่งภูเขาที่เราเห็นที่เป็น6 ลูกเนี่ยนะคะที่วางที่6 ลูกเนี่ยอยู่เหนือวอยนะคะนั่นหมายความว่าอยู่เหนือวอยคืออยู่เหนือโลกทางกายภาพไป144 คู่ขนานลอยอยู่เหนือโลกทาง astral plane causal mental แล้วก็ etheric plane แล้วก็เหนือความว่างวอยขึ้นไปอีกนะคะ The first realm above that void is called the Atma plane. ซึ่งมิติแรกที่ลอยอยู่เหนือ void หรือความว่างหรือนิพพานก็คือเราเรียกว่าเป็น Atma plane นะคะก็เป็นดินแดนของ Atma When we cross the void, we enter what's called pure positive energy. เมื่อเราข้าม void ข้ามพลังงานของความว่างนี้นะคะเราก็จะเป็นพลังงานของความบริสุทธิ์ทั้งหมดเราเรียกว่าเป็น pure energy นะคะ pure positive energy. Absolutely no negative and positive energy of a lower nature whatsoever. คือจะไม่มีพลังงานไม่ว่าจะเป็นบวกของไม่ว่าจะเป็นพลังงานบวกหรือลบจาก lower world ขึ้นมาอยู่บนนี้ได้เลย Terrellian, standing at the center with the sphere he is hovering above him and all of us around him, move up into this opening faster than a light beam. ทอร์เรียนนะคะซึ่งอยู่ตรงกลางแล้วก็จะมีพวกเราที่อยู่รอบๆเนี่ยนะคะกำลังลอยตัวขึ้น When we come to stop suddenly later, you look down and realize you're looking down that vortex, and you can see us hovering in space around Terrellian above the planet Oceania. พอเราพุ่งขึ้นไปพร้อมๆกันนะคะลอยขึ้นไปอยู่เหนือท่อพลังงานพอเรามองย้อนลงมาเราก็ยังเห็นว่าเราเองเราก็ยังลอยอยู่เหนือดาวของโอเชียนาอยู่นะคะ We have gone above the Atma plane. We won't go there today. We're going to a place that was built between the 5th and 6th planes above the void. เราทะลุดินแดนของซักนามหรือดินแดนมิติที่5ขึ้นมานะคะวันนี้เราจะไม่ไปแต่เราจะมากันอยู่ในสถานที่ที่อยู่ระหว่างมิติที่5กับมิติที่6 It is called the Hue Expansion Ray Academy. เรียกว่า Hue Expansion Ray Academy. And it is where beings who are beginning to recover their purpose for existing go to get some final training. ซึ่งเป็นที่สำหรับbeing ต่างๆที่เริ่มรู้จักตัวตนของตัวเองเนี่ยนะคะมาฝึกมาเรียน When you look down, you realize that vortex gone, and you're looking down on these 6 mountain peaks far below your feet. ตอนนี้พอเรามองไปนะคะท่อพลังงานเมื่อกี้มันหายไปนะคะพอเรามองลงมาเราก็จะเห็นเป็นภูเขา6 ลูกที่อยู่ข้างล่างของเราอยู่ใต้เท้าของเราลงไป There is a white marble-like sandy island in the center of the valley between the mountains, surrounded by a luminous blue-green lake. ในตรงกลางของภูเขา6 ลูกนะคะก็จะเป็นทะเลสาบและตรงกลางทะเลสาบก็จะเป็นเหมือนแซนเป็นทรายสีขาวๆอยู่ตรงกลาง There's a 4-foot-high pedestal of blue stone laced with gold, about 4 feet high with curved polished edges in the center of that island. แล้วก็ตรงทรายสีขาวที่อยู่ตรงกลางภูเขา6 ลูกเนี่ยนะคะมันจะเป็นแท่นเหมือนเป็นแท่นหินสีขาวๆน้ำเงินแล้วก็มีแถบสีทองที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะเหนือแท่นนี้ขึ้นไปก็จะเป็นวงกลมนะคะเป็นพลังงานกลมๆสีน้ำเงินใสๆลอยอยู่ตรงกลางเหนือขึ้นไปประมาณ 3-4 ฟุต There's a 4-foot in diameter transparent blue sphere hovering above it about a foot. อธิบายนำไปโทษทีนะคะเราจะเห็นว่าเป็นกลมๆพลังงานนี่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ4 ฟุตลอยอยู่เหนือแท่นที่แพนที่อธิบายให้ฟังเมื่อกี้นะคะ
And there's a single cobalt blue radiant star in the center of the vacuum inside that glass sphere. แล้วก็จะมีวงกลมพลังงานก้อนพลังงานเล็กๆสีน้ำเงินอยู่ในตรงกลางวงกลมอันใหญ่ที่เราเห็นอีกทีหนึ่งนะคะ There is a circular shaft of white golden light coming down from the higher realities into that star and going down the base. ก็จะมีแสงนะคะที่ส่งตรงมาจากข้างบนอีกทีนะคะเป็นแสงสีทองนะคะส่งตรงมายังตรงใจกลางวงกลมเล็กๆที่อยู่ในวงกลมใหญ่ๆเนี่ยนะคะส่งมายังฐานของที่นี่นะคะ When you look around you, Turelian standing in the center, you look out onto the horizon and you can see there is a huge floating circular landmass in a huge cobalt blue atmosphere. ตอนนี้คือทอร์เรียนก็คือพวกเราทอร์เรียนลอยอยู่เหนือไอ้วงกลมตรงนี้นะคะแล้วเรามองไปไกลๆให้สุดลูกหูสุดลูกตาเราก็เห็นเป็นพื้นแผ่นดินที่มันกว้างใหญ่ไพศาลมากๆเลย To the left of the western mountain of Six, on a lower plateau, is a 100-foot wide in diameter white marble floor. เรามองไปทางฝั่งตะวันตกฝั่งซ้ายของภูเขา6ลูกนี้นะคะเราก็จะเห็นเป็นพื้นสีขาวเนี่ยนะคะกว้างประมาณ100 ฟุต And there's a blue glass-like tower, smooth as ice, coming up out of it with a flattened spherical center about 2/3 the way up, and then it goes to a minaret point. แล้วเราก็จะเห็นเป็นอาคารเหมือนกับเป็นอาคารกระจกใสๆนะคะสีฟ้าๆนะคะสูงขึ้นไปอยู่บนไอ้แท่นไอ้พื้นเมื่อกี้100 เมตรนะคะในความกว้างรัศมีที่100 เมตรสูงขึ้นไปแล้วก็เป็นยอดแหลม There is a white alabaster fountain inside that flattened spherical area, sitting in the middle of the floor. ในอาคารนี้นะคะมันก็จะมีเป็นเหมือนกับเป็นกระถางน้ำพุนะคะที่อยู่ที่ในอาคาร And you find yourself, all of you, on this journey in the hotel, hovering around it. แล้วเราทุกคนที่อยู่ในโรงแรมนี้นะคะเราไปลอยอยู่เหนือกระถางน้ำพุในอาคารแก้วกระจกนี้นะคะ Turelian has just stepped out of a white shaft of golden light coming down into this fountain and is standing to the side of it. แล้วทอร์เรียนนะคะก็คือเอาตัวเองเนี่ยจุ่มลงมาคือเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในพลังงานที่ส่งมาจากท่อข้างบนลงไปยังทางกระถางน้ำพุแล้วออกมายืนทางด้านข้าง It is about 15 feet wide with scalloped edges, and there is a shaft of white golden light filling this bowl of this fountain, pouring over the edges in a radiant, smooth, glowing sheet. Looks like water. ข้างกระถางน้ำพุเนี่ยนะคะมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนกับเป็นตัวเหมือนกับลายตัวหอยอยู่รอบๆนะคะแล้วก็บนกระถางน้ำพุมันจะเป็นพลังงานที่ส่งตรงพลังงานแสงสีขาวทองส่งตรงมาจากด้านบนมายังท่อมาจากกระถางน้ำพุตรงนี้ There are 3 marble-like white seats in concentric circles wider that surround this fountain inside this flattened sphere. แล้วรอบๆกระถางน้ำพุนะคะมันจะมีที่นั่งอยู่3ตัวเป็นที่นั่งคล้ายๆเป็นหินอ่อนนะคะ3ตัวเป็นวงกลมอยู่วางรอบกระถางน้ำพุ When I say flattened, I mean it's more of a oval, like a tall oval shape. ซึ่งตรงที่นั่งเนี่ยนะคะมันก็คือมันจะเป็นนูนๆขึ้นมานิดนึงนะคะให้นั่ง And there are a number of men and women, about 36, with Atmas hovering above them that are master teachers who teach different facilities in the Hugh Expansion Ray Academy. เราก็จะเห็น Master Being นะคะที่สอนอยู่ที่ Hugh Expansion Ray Academy. And they're standing on these 3 tiers of white marble smooth seats, acknowledging you and seeing us hovering there. ซึ่งพวกเขาก็มายืนอยู่ตรงไอ้ Marble Seat ที่พวกเราที่อธิบายให้ฟังที่มีอยู่3ตัวรอบๆกระถางน้ำพุนะคะพวกเขายืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็มองดูพวกเรา Then you find yourself high in the atmosphere around Turelian, looking down on this tower. แล้วเราก็ขึ้นไปลอยตัวอยู่เหนืออาคารนี้กับทอร์เรียน Then you see out the base of this administration tower, the edge of this white marble floor are white roadways straight as an arrow like bicycle spokes that go in every direction to the ocean, the beach that surrounds this landmass.
แล้วเราก็จะมองออกไปนะคะตรงนี้อาคารที่เราเรียกว่า Hill Ridge Expansion ตรงนี้นะคะแล้วมันจะฐานที่เป็นฐานเหมือนหินอ่อน marble floor นะคะมันก็จะรอบๆฐานนะมันจะเป็นเหมือนซี่จักรยานที่ออกไปรอบๆนะคะก็เป็นสถานที่เป็นโดมของแต่ละมาสเตอร์บีเข้าไปสอนนั้นแล้วก็ไปทะลุออกไปถึงชายหาดไปถึงทรายสีขาวข้างนอก The atmosphere that surrounds this floating landmass is cobalt blue and luminous with a white golden light behind it. You can see it. ตอนนี้คือเราลอยอยู่เหนืออาคารนี้ใช่ไหมคะซึ่งบรรยากาศรอบๆของเราเป็นสีน้ำเงินแล้วก็จะมีแสงสีขาวประกายทองเป็นพลังงานของซอสอยู่ทุกที่เลย There are no suns or moons or stars here. ที่นี่ไม่มีพระอาทิตย์ไม่มีดวงจันทร์ไม่มีดวงดาว The energy that supports this place and maintains it is the hue itself. It's pure positive. พลังงานของคิวนะคะก็คือเป็นพลังงานที่ซัพพอร์ตที่ตรงนี้ให้ดำรงอยู่ No negative nature exists here, and you have not been allowed to bring any with you. That's left below the void. ไม่มีพลังงานลบใดๆอยู่ที่นี่เลยนะคะนั่นก็คือถูกทิ้งไว้อยู่ที่โลกข้างล่างที่ lower world. There's one more thing we need to do. Look out the western roadway that goes to the western coast, and you'll see a right turn and a left turn all the way down there, and there are clearings with teaching facilities in each one. ให้เรามองไปตามทางนะคะจากอาคารเนี่ยมันมีทั้งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคือแยกไปแยกซ้ายแยกขวาตลอดเส้นทางจนไปถึงชายหาดจนไปถึงทรายมันจะมีโดมอยู่ตามจุดต่างๆอยู่นะคะนั่นคือเป็นสถานที่ที่มาสเตอร์บีต่างๆเขาใช้สอน To the right and down the western roadway is a clearing with a tall, very large, golden-sided, four-sided, gold-sided, quartz-capped pyramid. พอเราออกมาจากอาคารเมื่อกี้นะคะไปทางฝั่งออกไปจากอาคารไปทางทิศตะวันตกไปแล้วก็เลี้ยวขวาแรกเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นเป็นพีระมิดที่สูงใหญ่มากๆนะคะเป็นพีระมิดที่มี4ด้านเป็นสีทองและด้านบนก็คือยอดเป็นควอร์ตซ์นะคะ You can see through the walls because you have telescopic vision. You're an Atma, and you can see a massive, giant silver tree inside. เราสามารถจะมองทะลุพีระมิดเข้าไปเพราะเราคือแอตมานะคะเราสามารถมองทะลุพลังงานได้หมดแล้วเรามองเข้าไปเราจะเห็นต้นไม้ต้นใหญ่มากสีเงินนะคะ That tree is connected to a bigger one many dimensions above here. ซึ่งต้นไม้ต้นนี้นะคะเป็นต้นไม้ที่เชื่อมต่อกับต้นไม้ที่อยู่ขึ้นไปเหนือขึ้นไปอีกหลายๆมิตินะคะอยู่อีกหลายๆ dimension. It's called the tree of life. เรียกว่าต้นไม้ tree of life. And each needle on each branch connects to some place in the lower dimensions of time and space. คือมันเหมือนกับเป็นหนามแหลมๆของต้นไม้แต่ละหนามเนี่ยนะคะตัวนี้จะเป็นการเชื่อมต่อกับโลกและมิติโลกดวงดาวต่างๆที่อยู่ที่ lower world. One of the needles near one of the lowest branches we first look into, you see the planet Earth in space. ในหนามอันหนึ่งนะคะเราจะเห็นว่าโลกของเราอยู่ตรงนั้นนะคะ Look out to the western coast to the sand that surrounds this landmass, and it looks like brilliant white light. เรามองไปทางฝั่งทางทิศตะวันตกนะคะเราจะเห็นเป็นพื้นทรายสีขาวซึ่งส่องประกายแสงระยิบระยับเป็นแสงส่องใส You can hear the single high note of a flute playing here, the hue on its very high level. เราจะได้ยินเสียงขลุ่ยนะคะเสียงดังขึ้นมาแล้วก็เสียงฮิว And when you look down, you realize your toes are wiggling in luminous white sand. พอเรามองลงมานะคะปรากฏว่าตอนนี้เท้าของเราเป็นจุ่มแซนอยู่นะคะจุ่มทรายอยู่ You reach down with this energy hand that looks human, made of pure energy, and you lift it up, and you realize these are little round polished diamond luminous crystals. เราเช่นเคยนะคะเอามือเราไปตักทรายขึ้นมานะคะแล้วพิจารณามองเม็ดทรายดูก็จะเป็นเม็ดทรายที่เป็นกลมๆเป็นพลังงานใสๆนะคะอัดแน่นไปด้วยพลังงาน That goes into your hand, up through your head. You look up, smiling, goes into the white core of your being, the spherical you hovering above that body form. แล้วก็พลังงานนะคะจากเม็ดทรายต่างๆเหล่านี้ก็คือไหลเข้ามาตามแขนของเราขึ้นไปที่ศีรษะของเราแล้วเรายิ้มนะคะแล้วก็ขึ้นตรงไปยังที่คอย energy ของเรานะคะที่ตัวตนที่แท้จริงของเราแล้วก็มายังร่างกายของเราที่นั่งอยู่ในห้องประชุมนี้ด้วยนะคะ That
luminous white sand is to help you remember your lives above the void in the higher realities before you started incarnating in the lower worlds. พลังงานจากเม็ดทรายที่เป็นแสงสีขาวนี้นะคะจะช่วยให้พวกเราจดจำตัวตนของพวกเราได้ตอนที่พวกเราอยู่กันที่ upper world ก่อนที่เราจะมามีประสบการณ์กันที่ lower world นะคะ When you look in the distance, you can see the Hue Expansion Ray Academy Tower, and behind it, the 6 snow-covered mountain peaks. ตอนนี้เราอยู่ที่ทรายเรามองกลับเข้าไปนะคะเราจะเห็นเป็นอาคารตึกที่เป็นตึกสูงๆที่มีกระถางน้ำพุเมื่อกี้นะคะแล้วถัดออกไปก็จะเป็นภูเขา6ลูกที่พวกเราไปดูมาเมื่อสักครู่นี้ So we are circling Turelian again, out in the ocean above it. ตอนนี้เราลอยอยู่รอบๆทอร์เรียนที่อยู่ตรงทะเลนะคะในที่ Hue Expansion Ray Academy You look below your feet, another energy vortex forms, and all the way down at the other end, you can see us hovering around Turelian, right by the planet Earth and the barren moon, where we started this journey. ตอนนี้ใต้ฝ่าเท้าของเราเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นเป็น vortex ก็คือเป็นenergy นะคะเริ่มหมุนรอบๆอยู่แล้วลงไปพอเรามองลงไปแล้วก็เห็นว่าตัวเราเองเนี่ยก็กำลังลอยอยู่รอบๆทอร์เรียนอยู่ที่สนามอยู่ที่บรรยากาศเหนือโลกของเรา Then you realize you're looking at Turelian in a circle. I'm to the right, Perry's to the left. Master Ramu is still out in the inner circle, and Master Opelum on the right. เราทุกคนก็จะเห็นว่ามีทอร์เรียนนะคะแล้วก็สกอตอยู่ด้านขวาของทอร์เรียนแพรรี่อยู่ด้านซ้ายแล้วก็มาสเตอร์รามูแล้วก็มาสเตอร์โอเปรัม Up above Turelian's head is hovering Etta and Din, the Drens, with the spherical atmos hovering above their body forms. เหนือศีรษะของทอร์เรียนขึ้นไปเราก็จะเห็นเดรนนะคะก็คือเอธาเมื่อกี้ที่เราไปหามานะคะแล้วก็เดนลอยอยู่เหนือศีรษะของทอร์เรียน And you're looking at the Earth with the polar ice caps now that you're most familiar with. แล้วเราก็มองมาที่โลกของเราที่เราเห็นขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เราก็รู้สึกคุ้นเคยนะคะ The Earth and the Moon that's alive in the higher third parallel dimension where Lemuria is going to be used as a prototype to fix our moon. ดาวเลอมูเรียโลกคู่ขนานที่3ที่เราไปมาแล้วก็ดวงจันทร์ที่เราไปมาเนี่ยนะคะสถานที่นี้เราจะใช้เป็นสถานที่ที่ใช้ในการซ่อมแซมดวงจันทร์ของเรา That will take place after full disclosure about extraterrestrial life is clearly made to the world's populace. การซ่อมแซมดวงจันทร์ของเราเนี่ยนะคะจะเกิดขึ้นหลังจาก full disclosure เกิดขึ้นแล้วนะคะ Because people on Earth in the highest classified areas have been informed they have a certain time period to do this and they've started it. And if they don't do it, it'll be done for them. เพราะว่าตอนนี้ผู้นำของโลกของเรารัฐบาลกลางของโลกของเรานะคะแล้วก็ประชาชนบางส่วนนั่นส่วนเกี่ยวข้องได้รับการบอกแล้วนะคะว่าเราจะมีการให้กำหนดเวลาว่าจะมีการdisclosure เกิดขึ้นถ้าไม่ทำ Master Being ต่างๆเขาจะเป็นคนทำ Because that's how Earth goes through a transformation without being self-destructive. เพราะนี่คือวิธีการที่ทำให้โลกของเราจะวิวัฒน์ต่อไปโดยที่ไม่มีการทำลายล้างไม่มีการทำลายตัวเองเกิดขึ้นอีก And you suddenly realize you are up near the ceiling of the hotel looking down at your bodies. ตอนนี้เราทุกคนนะคะรู้สึกตัวว่าเรากำลังลอยอยู่เหนือเพดานเหนือห้องโรงแรมของเรา As a friend and guide, I ask you to endeavor to store the information of this journey in what's called the electromagnetic field that surrounds you up by the ceiling. It's like the field of gravity around a planet, and the same around your physical body sitting in a chair. เราสกอตในฐานะที่นำพวกเราในการออกเจอร์นี่เนี่ยนะคะบอกว่าให้พวกเรานำประสบการณ์ต่างๆซึ่งมันเป็นสนามพลังงานนะคะให้ไปบันทึกสะสมเอาไว้ที่ Total Energy ที่ตัวตนที่แท้จริงของพวกเราแล้วก็เอามาบันทึกที่สนามพลังงานรอบๆตัวเราที่เราเรียกว่าออร่านี้ด้วย Such expansive consciousness cannot be stored in a human brain. เพราะในการขยายการรับรู้ในเรื่องของการตื่นรู้เราไม่สามารถจะเก็บพลังงานนี้ไว้ในสมองของเราได้ That's not its purpose. นั่นไม่ใช่วัตถุประสงค์ในการทำให้พวกเราตื่นรู้
So consider this, that the energy field that surrounds your body is like a gravitational field, looks the same as the one surrounding the Earth. ซึ่งสนามพลังงานที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยนะคะจริงๆแล้วก็เป็นสนามพลังงานเดียวกับสนามพลังงานที่อยู่รอบๆโลกของเรา And it is into that field through which you look at reality that this journey is stored. แล้วประสบการณ์ต่างๆที่พวกเราได้มีมาเนี่ยนะคะเราก็คือจะมาบันทึกเอาไว้ที่สนามพลังงานรอบๆตัวเราแล้วก็จะถูกบันทึกไว้ที่สนามพลังงานรอบๆโลกของเรา Inside the hotel room, the hue sounds like roaring thunder, but gentle. It's not frightening. It's soothing. ในโรงแรมของเรานะคะเราก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงฟ้าร้องแบบไม่ได้เสียงน่ากลัวนะคะเสียงแบบนุ่มนวลแทนนะคะ The energy will come as a white golden light down you, through you, the sphere near the ceiling, come down through your body, and then go out through the hotel room and out into the world. คือพลังงานเนี่ยคือเป็นสิ่งมันก็เป็นเสียงฟ้าร้องแล้วก็คือมันปึ้งขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วเป็นพลังงานสนามพลังงานกระแสไฟฟ้าแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันจะเข้าผ่านไปยังตัวตนที่แท้จริงของเราแล้วก็ส่งผ่านร่างกายของเราแล้วจากร่างกายของเราส่งออกไปนอกโรงงานก็ส่งต่อกระจายไปทั่วโลก Some of you know it goes inside into fountains inside 3 pyramids, 2 the bottom of the Earth's deepest oceans, and 1 in a hollowed out interior of a mountain in the Himalayas. แล้วก็จะถูกส่งต่อไปยังพีระมิดที่อยู่ในใต้มหาสมุทรในโลกของเรานะคะแล้วก็พีระมิดที่อยู่ที่ภูเขาหิมาลัย And then it continues out in space. แล้วพลังงานที่ส่งจากตัวเราเป็นพีระมิดแล้วก็จะส่งออกไปยังspace นะคะแบบนอกโลก And it connects to a massive pyramid stationarily hovering between 2 stationary asteroids in the asteroid field between Mars and Jupiter. แล้วก็คือจะถูกส่งไปยังพีระมิด2 อันที่อยู่ที่โฟตอนเบลที่อยู่ระหว่างดาวอังคารกับพฤหัสนะคะ Connects to other larger pyramids that have begun to appear between stars, goes back to the center pole of the galaxy. แล้วก็จะส่งต่อไปยังพีระมิดอันใหญ่ๆที่อยู่ระหว่างดวงดาวแล้วก็ถูกส่งต่อไปยังพีระมิดที่อยู่ตรงใจกลางกาแล็กซี่ It goes back to source and circles. แล้วก็ส่งกลับไปที่ซอร์สนะคะก็จะหมุนวนกันไปแบบนี้ It is always moving and moving through us for our benefit, yes, but also for the benefit of all life. ซึ่งพลังงานต่างๆเหล่านี้ที่ไหลผ่านพวกเรานะคะก็คือสำหรับประโยชน์ของตัวพวกเราเองและประโยชน์เพื่อทุกสรรพสิ่ง When you let the hue flow through you for your benefit and the benefit of all life, เมื่อเราอนุญาตให้ฮิวส่งผ่านเราเพื่อประโยชน์ของเราและประโยชน์ของทุกสรรพสิ่ง it has a way of waking you up, นั่นคือเป็นวิธีการที่จะปลุกตัวพวกเราเองให้ตื่น and it provides an unmistakable form of protection in the process. แล้วก็เป็นการปกป้องพวกเราเองไปในตัว So when you're ready in the hotel, all of you open your eyes. เมื่อคุณพร้อมแล้วลืมตาค่ะ It's a long journey, but a good one. Yeah, it's a great one. You can turn the Thank lights you. on. คุณแปลหมดแรง Thank So I think you. you can see the benefit for all of you to get a book published in Thai, especially the one with all the techniques in the back. That will help you more. ซึ่งสกอตบอกว่าในวันนี้ในการออกจากนี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคนแล้วถ้าเกิดว่าหนังสือได้แปลเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับพวกเราคนไทยทุกคนด้วยเช่นกันเพราะมันแปลได้หลายภาษาก็จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อทุกคนทั่วโลกเลยนะคะ You've been introduced to certain master teachers on this journey, but it's up to you if you want to adventure with them further. Not up to me. สกอตบอกว่าสกอตได้แนะนำให้พวกเรารู้จักกับมาสเตอร์บีอิงต่างๆแล้วเนี่ยนะคะในการออกเจอร์นี่ครั้งนี้ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของเราแต่ละคนอยู่นะคะว่าเราจะขอให้มาสเตอร์บีอิงเข้ามาช่วยเราเลือกแบบไหนให้เราจดจำอะไรได้แบบไหน I wanted to say one more thing. There are more master teachers out among the stars and in other dimensions than have ever stepped foot on Earth. มีมาสเตอร์บีอิงหลายๆคนนะคะที่เขาอยู่ในดวงดาวในมิติต่างๆไม่เคยมาโลกของเราเลย And the few that did step here were not treated very well. แล้วก็มีบางคนที่เข้ามาในโลกของเราแต่บางคนก็เหมือนกับไม่แน่ใจนะ
คือไม่ได้รับการปฏิบัติกับชาวโลกดีสักเท่าไหร่ It's not the extraterrestrials that's the problem. Every one of you, every race, Chinese, African American, Caucasian, Aboriginal, Indian, whatever they are, never evolved on this planet in one atmosphere with one sun. Think about this. คือทุกเผ่าพันธุ์ที่อยู่บนโลกของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นแอฟริกันอเมริกันยุโรปเอเชียอะไรต่างๆเนี่ยไม่เคยวิวัฒน์กันมาจากโลกใบนี้เลยมาจากเผ่าพันธุ์อื่นดาวอื่นทั้งหมดเลยนะคะ Human beings are one of the oldest races in the galaxy. You don't know this yet. So this is not. Say again, please. Human beings are one of the oldest races in the galaxy. You don't know this yet. คือเผ่าพันธุ์ของมนุษย์เนี่ยนะคะไม่ได้เป็นคือเรายังไม่รู้จักเผ่าพันธุ์ที่แก่กว่าที่ดึกดำบรรพ์กว่ามนุษย์อีกเยอะมากๆเลยนะคะเรายังไม่ได้รู้จักพวกเขาเลย To put it blunt and quite clear, you as Atmas are all extraterrestrial in nature. คือเราทุกคนเหมือนแอดมาเนี่ยเราทุกคนเป็นต่างดาวอยู่แล้วนะคะเป็น ET กันอยู่แล้ว You'll find it out through your own experience. เดี๋ยวเราก็จะคือถ้าเรามีประสบการณ์ตรงเมื่อไหร่เราก็จะค้นพบคำตอบเราจะหาคำตอบของเราได้เองนะคะ Okay, I'm going to bring this recording to a close, Perry. โอเค thank you เดี๋ยวก็จะปิดการบันทึกหยุดการบันทึกนะคะ thank you Scott